รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยขอต้อนรับเข้าสู่ Project Alpha รายการ Reality Competition ที่จะเฟ้นหาศิลปินไอดอลหน้าใหม่ของเมืองไทย ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วการค้นหาจ่าฝูงในรอบแรกก็ผ่านไปอย่างเข้มข้นทำให้เราได้ Alpha 4 คนแรกเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือวิลเลียม ฟลุก นัท และเลโก้ แต่การแข่งขันที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นนับจากนี้เบต้าทั้ง 23 คนที่ไม่ได้ถูกเลือกเป็นจ่าฝูงจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ทีมและต้องแข่งขันกันเองในโจทย์เพลงไวรัลโดยสมาชิกในทีมและเพลงที่ได้มีดังนี้ ทีมเบต้า V1 กับเพลง Money Honey ครั้งแรกที่ผมได้รู้ว่าผมต้องร้องเพลงนี้คือตื่นเต้นเพราะว่าเพลงนี้ผมเคยได้ยินแค่ในแบบใน TikTok แค่ท่อนฮุกท่อนที่มันแบบเป็นที่ไวรัลของมันอะไรเงี้ยครับ ตอนที่ได้เปิดเพลงนี้ฉันรู้สึกดีใจมากฉันเคยฟังเพลงนี้มาก่อน แล้วก็ฉันว่าน่าจะทำชนกันมาได้ดีครับ เบต้า V2 กับเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน พอผมรู้ว่าสมาชิกในกลุ่มผมเป็นใครบ้างแล้วได้เพลงนี้เนี่ยผมก็นึกภาพออกเลยว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน ผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ท้าทายมากเลยครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพพออยู่แล้วโดยเฉพาะผมเป็นตัวแบกเลย เบต้า V3 กับเพลงเกินต้าน รู้สึกว่ามันยาก มันเป็นการที่เราปรับคาแรคเตอร์ของตัวเราจากถ้าเราดูจาก EP แรกเราแบบมันมากเลย แต่อยู่ดี EP ต่อมาเนี่ยเราปรับมันเป็นแบบแนวน่ารัก ชอบนะครับผมดีใจด้วยที่จะได้เพอร์ฟอร์มเพลงนี้ เบต้า V4 กับเพลงซูลูปากาตาปาเฮ ตอนที่รู้โจทย์ก็รู้สึกดีใจอยากโตแบบอยากทำเพลงน่ารักบ้างก็เลยดีใจมาก มันก็โอเคเลยเพราะว่าเพลงนี้มันก็ฟังดูสบายๆ สนุกกลุ่มเราก็น่าจะ performance ได้ออกมาได้ดีครับ และสุดท้ายทีมอัลฟาที่จะต้องมาแสดงความสามารถให้สมกับการเป็นจ่าฝูงในเพลงปล่อยจอย วันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่ไกลเอาใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ อย่างนี้เลยครับรีแอคนี้เลยครับตอนได้โจทย์เพลงปล่อยจอยโอ้งานหนักแล้วแต่ก็น่าสนุกครับ เพลงปล่อยจอยเคยฟังมาก่อนครับผมชอบลูกเล่นแล้วก็ไดนามิกของเพลงครับทั้งเอาภาษาถิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันมาทำให้รู้สึกว่ามันรีเพรสเซนต์ความเป็นเพลงไทยที่สามารถนำไป global ได้ดีครับ ผมแบบหายแล้ว ไม่แต่ว่าเพลงมันน่าเต้นมากมาดูแบบปล่อยจอยอะแบบทั้งแรปอีสานยังไงให้เป็นเกาหลีก่อน มีแรปเหนือแรปใต้อีกเอ้ายังไงดี ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะพาทุกๆคนไปชมภาพเรียลลิตี้เบื้องหลังการฝึกซ้อมสุดเข้มข้นของทั้ง 5 ทีม พร้อมทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 27 คน การเตรียมตัวก่อนขึ้นแสดงโจทย์แรกจะยากขนาดไหน ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีจ้าทุกคน เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราได้เพลงอะไรทราบค่ะเพลงอะไรคะไหนเล่าให้ฟังซิปล่อยจอยใช่ไหมปล่อยจอยมันร้องไงซิอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยเพลงที่เราจะได้มาทำกันอ่ะมันน่าจะเป็นเพลงเวอร์ชันปกติหรือว่ามันน่าจะเป็นแบบอื่นหรือว่ามันมีความคิดอะไรเหล่านี้บ้างไหมผมว่าอัลฟาไม่น่าทำอะไรปกติ แปลว่าอะไรนะไม่น่าทำอะไรปกติ เขาน่าจะให้อะไรใหม่ๆ นี่แหละอัลฟา ไม่เคยธรรมดาเลยดิพิเศษกว่าชาวบ้านเขานั่นแหละมันถึงจะน่าสนใจอะไรเงี้ย เอาละเขาคงอยากเห็นอะไรจากเราที่แบบว่าสนุกการเอนเตอร์เทนการเพอร์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยแหละครับลองดูลองตั้งใจฟังดูมันเป็นยังไงเห็นปะวันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่ไกลเอาใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ว่าไงปล่อยตัวละมากไปเจอเอาใครก็ก่อนแพ้เศร้าเดินแต่วันเย็นพี่เห็นเลยถามไปไงแม่ลองพาดเปล่านี่เรามีสาวหรือยังนุ้ยข้อลายกันให้ลายไปไหน พอฟังเพลงใหม่แล้วก็ผมว่าดีนะเอื้อต่อการเพอร์ฟอร์แมนซ์อะดนตรีดูมีความเป็นไทยมีความแบบแต่ละภาคที่แบบ
เขาตั้งใจนำเสนอมา โอ้คิดว่าจะเปลี่ยนนิดเดียวมันมีหลายเอลิเมนต์มากเลยครับเพิ่มดนตรีไทยเพิ่มเครื่องเล่นไทยแบบนี้มันก็แบบโอ้แล้วโอ้อัลฟาเล่นใหญ่จริงๆด้วย ท่อนแรปเนี่ยท่อนแรปที่มีอยู่ในเพลงเนี่ยจะมีท่อนหนึ่งที่แบบเร็วกว่าผมพูดอะแบบโอ๊ยถ้าผมเห็นเนื้อร้องเนี่ยแล้วแบบเนื้อแรปเนี่ยแรปมาเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยอะแบบใจลงไปถึงตะตุ่มอะลงนู่นเลย ผมไม่แน่ใจผมนึกอะไรผมเมื่อนะพี่หน้าเลยเหรอ รู้สึกเอนจอยไปกับดนตรีที่เปิดอยู่ตอนนั้นไหม อ๋อมันเอนจอยอยู่ในหัวแต่หน้าไม่ออก เราในหาเราเป็นอัลฟาใช่ปะ4 คนน่ะเอาเพลงนี้อยู่ไหมอยากรู้ ผมว่าอยู่เพราะรู้สึกว่าเราหลากหลายมากทุกคนดูแต่ละสไตล์เหมือนกันหมดเลยเรา4 คนเนี้ย4 สไตล์เลยครับมารวมกันมันก็จะมีความหลากหลายใช่ไหมครับเหมือนกับเพลงในเวอร์ชันต้นฉบับน่าจะชูเพลงนี้ให้มันแบบยิ่งพิเศษมากขึ้นครับ มีใครแบบรู้สึกเอนจอยกับท่อนไหนเป็นพิเศษปะ อีสาน ท่อนอีสานคืออ๋อ ผมว่ามันเก๋แล้วมันน่าสนใจตรงที่ทำอีสานยังไงให้เป็นเกาหลีวะเลโก้ก็แบบว่าอยากมีความอยากแรปเหนือ แรปเหนือยังไงซิได้ลองไปซุ่มซ้อมมาหรือเปล่า ดูฟัง ต่อนยอน มันเหนือดีแล้วสไตล์การพูดเขาจะแบบช้าๆสวยๆนิ่งๆแต่พอมันเป็นแรปก็เลยแบบว้าวที่ผมเลือกแรปเหนือเพราะว่ามันรู้สึกว่าเร็วที่สุดในนั้นแล้วครับแล้วผมก็อยากท้าทายตัวเองด้วยผมชอบภาษาเหนืออยู่แล้วครับเพราะมันแบบน่ารักอยากกินแกงหอยเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมคิดว่าภาษาเหนือในท่อนนี้นะมันแบบเป็นผู้ชายแบบขี้อายนิดหน่อยแบบกะตอนย้อนหนีอ่ะ แล้วก็ของวิลเลียมดูวิลเลียมสุด ใช่ นั่น ไปไหนรู้ไหม ไหนลองซิ รู้สึกว่าต้องโทรหาพ่อก่อนเลยครับพ่อเวลาพ่อพูดใต้เนี่ยพ่อพูดอะไรไปบ้างบอกผมมาดิยังไม่เคยลองเลยฟังเลยลองดิเฮ้ย เศร้าเดินตามแต่วันเย็นมีเพื่อนบอกว่าล้อสำเนียงผมอยู่แล้วด้วยความที่ผมก็พูดกลางไม่ค่อยชัดอยู่แล้วพูดใต้ก็ไม่ได้อีกก็คือเป็นแนวระหว่างตรงกลางก็เลยรู้อยู่แล้วครับว่าเหมือนแบบตอนแรกพอครูเปิดเพลงมาปุ๊บทุกคนมองหน้าผมเลยท่อนนี้ของวิลเลียมแน่นอนวันนี้จะไปคืนนี้มันยังอีกไกลไปกับก่อนนะคืนนี้ว่าไงปล่อยตัวแล้วมันก็จะไปกับก่อนนะผมอยากทำมันให้ดีมากๆเหมือนมีอะไรออกมาเอาใส่หมดเลยในเพลงปล่อยจอยจะทำเพลงปล่อยจอยให้สนุกสุดเหวี่ยงไปแล้วฮะ ผมว่าก็จะทำออกมาให้สมเกียรติกับตำแหน่งที่ได้นั่นแหละ แล้วมาดูกันว่าฝีมืออัลฟาจะเป็นยังไงมันจะเลิศฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เตรียมตัวมายังไงเหรอครับผมไปไล่จำเนื้อเพลงมาครับผมฟังเพลงนี้น่าจะเกินแบบ50 รอบแล้วเตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับเพราะว่าผมได้มีการรีเสิร์ชเพลงแล้วก็จำเนื้อเพลงมาบ้างแล้วแล้วคิดว่าเพลงนี้มันยากไหมยากแต่ที่เรากำลังจะร้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราฟังถ้าเพลงนี้เปิดมาคือไม่เหมือนเดิมเลยอะอันนี้แหละคือชาเลยชาเลนจิ้งของจริงไปเลยสิคะอยากฟังยังอยากครับโอเคได้ฟังเวอร์ชันใหม่ที่เขาเปิดมาแปลกใหม่กว่าเดิมอีกผมรู้สึกว่าท่อนเรื่องมันเหมือนแบบอยู่ในมาริโออะไรเงี้ยแบบเกม8 บิตเลยท่อนตรงฮุกผมอันนั้นชอบมากเลยรู้สึกว่าเท่มากรู้เลยว่าโชว์มันต้องออกมาแบบเท่มากในช็อตนั้นเลยครับคนแรกเลยเซกุนไนพี่ถามค่ะบายรู้สึกว่าตัวเองได้เปิดกดดันที่คำแรกที่เราต้องขึ้นมามันต้องลีดได้อะดึงคนดูด้วยเพราะถ้าเราแรงไม่พอหรือว่าเสียงมันนำไม่พออย่างเงี้ยเพื่อนจะกบหมดเลยโอเคอังเป้าต่อไปอังเป้า
ท่อนที่อยากได้คือท่อนนั่งนับตังค์ในบัญชี 1 2 3 ดูวิวจากห้องสวีทมองเห็นฟูจิ รู้สึกว่าแบบดีใจครับ เพราะว่าเราซ้อมท่อนนี้มา แต่ผมก็ยังจำเนื้อไม่ค่อยได้ อันนี้ของพี่ฮงล่ายูโรมินเทอร์รุ่นนามสกุลแมติกบูโร ติดบูโรคืออะไรไม่รู้ขี่นูโวคืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันใช่ที่เข้าไปวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ที่แรกฉันก็ไม่แลกกับเธอได้ไงเอาไม่มีเธอมีค่าไม่มีค่าไม่มีเท่าไรก็ฉันเข้าไปวิวไม่มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้นเพราะเพื่อนไม่รู้ว่าฉันมีการแค่ตรงนี้ You know my name It's you baby แค่เธอพอ อาทิต้องลองต่อแชมป์อะครับ ใช่ป่ะ ใช่ไหมลูก โอ้เบบี้ไหวป่ะเจ็บคอป่ะเจ็บแล้วทำไงรู้สึกว่าเราจะทำไงให้มันร้องได้ตรงนี้ดีไม่งั้นเพื่อนต้องดรอปกีเพราะเราป่ะ ตอนโดนครูจีน่าดุว่าทำไมร้องต่อพี่แชมป์เราถึงดรอปผมพลาดเองด้วยที่ผมไม่ได้รีเสิร์ชท่อนนี้มาเยอะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนร้องเพลงแข็งมากผมเริ่มจากเต้นแล้วค่อยมาร้องก็เลยเรื่องร้องเพิ่งได้มาเรียนรู้ผ่านการเวิร์กช็อปของรายการฉันคือชายโง่งมทำผิดและทะเลาะลึกวันที่เธอจะไปได้แต่นั่งจมและเพิ่งสำเร็จสิ่งที่เธอก็ต้องชนะนั่งบัลลังก์สุดท้ายเมื่อผมว่าเจอมีเธอฉันนั่งร้องไห้มีอะไรถามฉันคือชายโง่งมทำผิดและถลำลึกวันที่เธอจากไปได้แต่นั่งจมและเพิ่งสำนึกทุกสิ่งที่ฉันนึกว่าต้องชนะและนั่งบัลลังก์สุดท้ายไม่มีเธอใครชนะเครียดครับเพราะรู้สึกว่าแบบจริงๆเรื่องสกิลการร้องในกลุ่มนี้ผมก็ถือว่าอาจจะตามที่สุดในกลุ่มครับก็เลยรู้สึกว่าแบบกดดันด้วยจริงๆมันเหมือนรู้อยู่แล้วว่าแบบในสกิลหลายๆด้านเราอ่อนกว่าแบบทุกคนสาวชายโง่ทำผิดและถลำลึกวันที่เธอจากไปได้แต่นั่งจมและเพิ่งสำนึกทุกสิ่งที่ฉันนึกว่าต้องชนะและนั่งบัลลังก์สุดท้ายมาพบว่าไม่มีเธอฉันตั้งร้องไห้บนนั้นก็คือไอ้ตัวก็คือเอาไปเลยร้องทั้งเพลงไปเลยค่ะท่อนที่ผมอยากได้มีครับเป็นท่อนแรปของอังเปาฉันคือชายโง่งมเติมติดและถลำตรงเนี้ยอยากได้มากถ้าผมได้ท่อนเนี้ยผมจะทำให้ท่อนนี้มันออกมาเป็นสไตล์ตัวเองได้มากเกือบจะมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังไงโง่ทำผิดและถลำลึกวันที่เธอจากไปแต่นั่งจมและเพิ่งสำ ท่อนงงที่พี่ตุ้ยเขาบอกว่าอยากได้นะครับไม่รู้สิเหมือนพี่ตุ้ยแกพูดเล่นๆผมก็เหมือนเป็นขำๆมากกว่าถ้าสมมติท่อนนี้โดนพี่ตุ้ยเอาไปผมคงแบบก็คงเซ็งๆอะครับอยากร้องเยอะๆอยากฝึกตัวเองด้วยไม่ให้พี่ตุ้ยแย่งหรอกครับผมจะร้องให้ได้เลยวันนี้คิดว่าพร้อมไหมล่ะครับประมาณ 70-80% ครับเรามาทวนก่อนด้วยครับกำลังรันเนื้อเพลงในหัวไปเรื่อยเฮ้ยเรามาเป็นแฟมเลยเขาไม่ให้เก่งเหมือนเราเราไม่ให้น้องใช้ด้วยโอ้โหไม่ยับเลยดิ เมื่อวานผมเป็นคนที่โดนครูดุเยอะที่สุดวันนี้ผมจะโดนครูดุน้อยลงกว่าเมื่อวานครับความหมายพวกวูโวยังไม่ได้ไปดูมันเลยว่ามันคือแปลว่าอะไรทำให้มันเข้าปากก่อนเฉยๆเลยไม่ได้เสิร์ชเลยว่าแปลว่าอะไร เมื่อวานฉันกลับไปฉันนั่งท่องเนื้อแล้วก็นั่งฟังเพลงมากขึ้นครับฉันจำเนื้อได้แล้วเพราะว่าฉันมีท่อนเดียวทั้งเพลงกินแล้วฉันก็ไม่แลกเลยกับเธอได้ใช่ไหมโอ้เบบี้เธอมีค่าไม่มีค่าไม่มีค่าไม่มีเท่าไรแต่ก็ฉันเข้าไปวิวที่มีอะไรทั้งโลกไม่มีเธอก็เท่านั้นโอ้เบบี้รู้นะว่าฉันต้องการแค่เท่านี้ You know my name It's you baby แค่เธอก็พอวันนี้ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนชายโง่งมทำผิดและถลำลึกวันที่เธอจะไปได้แต่นั่งจมและเพิ่งสำนึกสิ่งที่ฉันคิดว่าต้องชนะและนั่งบัลลังก์สุดท้ายมาพบว่าไม่มีเธอฉันนั่งร้องไห้บนนั้นลำพังแชมป์ตกใจน้องมากน้องแบบน้องดีอ่ะภูมิใจหายห่วงไปแบบเยอะมากน้องเจอการแรปแบบแนวใหม่ในเวของตัวเองดีใจครับแบบเรารู้สึกว่าแบบเราทำมาเยอะเราเวิร์กมาเยอะดีที่แบบผลมันเป็นไปในทางที่ดีอะครับฉันมั่นใจในทีมฉันมากอยากให้ทุกคนตั้งใจกับมันและฉันเชื่อว่าทุกคนจะทำให้ทีมเราเป็นเบสโชว์วันนั้น
ความรู้สึกก่อนเข้าไปในห้องเรียนก็ยังไม่พร้อมเพราะว่ายังจำเนื้อเพลงไม่ได้เลย แอบไปฟังเพลงเวอร์ชันออริจินอลมาก่อนครับว่าเขาร้องยังไงบ้างก็ฟังมาเยอะเลยครับแบบประมาณ10 รอบขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับ มันมีความสนุกอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับจบเพลงนี้ พร้อมที่จะลองฟังกันดูไหมคะเพลง พร้อม ตอนที่ได้ฟังเพลงครั้งแรกเนี่ยโต้ชอบมากเพราะว่ามันเป็นแนวแบบเรโทรยุค 80 แบบซิตี้ป๊อปอะไรเงี้ยคือทำออกมาดีมากแบบแรกเลยนะ ดีใจเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นแล้วก็แบบชอบมากเลยครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันออริจินอลใช่ไหมครับ มันจะสบายแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ยมันมีกรูฟที่มากขึ้นสนุกอ่ะมันไม่ได้แค่ฟังสบายอ่ะ ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่าใครได้ท่อนไหนยังครับ แล้วมีท่อนไหนที่อยากได้กันเป็นพิเศษปะ ชอบผูก ท่อนฮุก น้องบอกชอบ เราไม่เจอเลยทำไมอะไรอย่างเงี้ย พี่บอลมีไหมท่อนฮุกท่อนจบใช่มีได้บอกเรื่องราวของเพลงมีผมกับนิวเอิร์ธที่ตอบเหมือนกันว่าชอบท่อนฮุกก็เลยน้องก็ต้องอยากได้ลองท่อนฮุกเหมือนกันแน่เลยแล้วก็รู้ว่าเขาจะพิจารณาใครที่แบบเหมาะกับท่อนฮุกอูเป็นพี่พัทกับพี่นิวเอิร์ธนะอูต่อไปฮุกนี้เป็นพี่บอลนะพอผมที่ได้ร้องท่อนฮุกก็รู้สึกดีใจมากๆแบบที่เฮ้ยเราวางท่อนนี้ไว้เราแบบเราอยากได้ท่อนนี้ที่ว่าเราสามารถ handle เพลงนี้ได้และทำ performance ออกมาได้ดีแน่นอนจังหวะเรารู้โจทย์เพลงนี้กี่วันละ3 วันถ้าจำเนื้อไม่ได้มันควรได้เมโลดี้ปะเราคาดหวังว่าการที่เรามาเจอพวกแกในห้องอ่ะมันคือการที่เราช่วย correct และว่าเฮ้ยตรงนี้ยูมีปัญหาเรื่องเทคนิคมันไปไม่ได้ถ้าเรายังต้องมาสอนเมโลดี้อ่ะมันเสียเวลาผมอึ้งไปเลยแบบอยู่ๆแบบครูก็รู้สึกไม่โอเคเพราะผมจำแบบเมโลดี้ไม่ได้แบบทั้งที่แบบว่ามันมีเวลา3 วันก่อนมาเจอครูอะไรเงี้ยอึ้งอยู่ก็แอบมองหน้ากันอยู่อะจริงๆเราก็น่าจะควรจะฟังเพลงมามากกว่านี้เพราะว่าถ้าได้โจทย์เราก็ต้องแบบฝึกแล้วก็จำได้ภายในวันนั้นเลยใครในทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดคิดว่าครับเพราะว่าโดนคอมเมนต์หนักสุดเลยรู้สึกเหมือนเป็นตัวถ่วงอะไรอย่างนี้ครับก็รู้สึกไม่ค่อยดีครับเอาล่ะครับการเตรียมตัวที่ไม่พร้อมของทีมเบต้า V4 จะส่งผลต่อโชว์ในครั้งนี้หรือไม่กลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้าCriminals beware. These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back. 24 December, Impact Arena. Live streaming tickets are available at Thai Ticket Major. น้ำตาลเทปดารีสวัสดีค่ะอิจฉาพี่แจ็คจังเลยอ่ะโอ้เทปสุดท้ายอ่ะเขามีความสุขอ่ะทุกเช้าอ่ะนะนี่คือเบอร์ต้นๆทางด้านการแสดงมาเจอกับเบอร์ต้นๆของรายการเราผู้กำกับด้วยครับผู้กำกับกับ100 ล้านของเมืองไทยมึงชนแล้วหนีวะอีน้อยนาก็ขอโทษแล้วไงอีอ้วนใครอ้วนยังกูเนี่ยเขาเรียกว่าจำมั่มเว้ยอินมใหญ่รถโรงเรียนสคูลเลนเจอร์สัปดาห์นี้ยังอยู่กับนักแสดงจากซีรีส์ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ปกับเกมที่ต้องสามัคคีกันสุดใจเล่น3 คนไม่ได้10 คนเสียงดังมากและเกมที่ต้องเล่นให้ใหญ่เข้าไว้ตั้งโต๊ะมีคำว่าตั้งเขาชี้ไปชี้มาอยู่ตอนนี้ตั้งเตนิวตั้งเตนิวครับวันเสาร์ 11 โมงตรงทางช่อง GMM 25กูได้ไปสมัครฮอตเวฟมาแล้วแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าต้องให้ครูคนนึงเซ็นรับรองครูคนไหนอ่ะครูจะเซ็นรับรองให้พวกเธอไปแข่งฮอตเวฟก็ได้พวกเธอทุกคนต้องสอบมิดเทอมให้ผ่านหมดทุกวิชา
ที่ไม่ลองหาคนมาติวให้หลังครับ ตอนที่มึงไปติวกับไอ้การ2 คนอ่ะ มึงห้ามใจอ่อนให้มันนะ มึงคือปีศาจ ปีศาจที่มึงคอยกดดันให้มันไปถึงฮอตเวฟให้ได้ พอแก้สมการออกมาแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ นี่มึงกำลังจะบอกว่า ใช่ ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 มีเพียงแมกไม้โอบลมหายใจของสองเรา ลมหายใจที่แสนรัก เปรียบดังสุดที่รัก ลูกชายของคุณเสียชีวิตแล้วครับ ไปตื่นไอ้ไม้ หนูฆ่าเขาเอง ลูกมาฆ่าลูกกูทำไมไอ้ไม้มึงต้องตื่น ผมอยากทำทุกอย่างที่พี่ชายของผมไม่ทันได้ทำครับ นี่ของขวัญเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของพวกเรา พี่สาวเธอครูสุดที่รักฆ่านักเรียนโรงเรียนนี้ตาย พวกเรารู้ประวัติของเธอหมดแล้วแหละ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง หนูไม่จำเป็นจะต้องยอมรับคำต่อว่าของใครทั้งนั้น มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย น้องเราไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ยทำไมไอ้ภูเขามันต้องทำให้คนรอบข้างลำบากเกินขนาดนี้ด้วยวะนี่นะหยุดนะ น้ำไม่ใช่อะไรมาตบผมอ่ะคือครอบครัวน้ำเป็นฆาตกรไง มีอะไรก็ลงที่หนู จะได้จบกันสักทีไง เฮ้ยเขา พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายของพวกเขาอีกคนนะฝากดูน้องด้วยนะ ถ้าแกทำร้ายของขวัญอีก เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน ต้องทำอยู่แค่ไหนเหรอถึงจะพอใจอ่ะพี่เขาที่ห้องสมุดมีหนังสือนิยายอยู่เล่มหนึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมไหม เธอจะอยากได้หนังสือเล่มนั้นไปทำไมพี่สาวถึงต้องอยากได้มันด้วย เลิกทำแบบนี้เลยนับจากนี้เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไป แต่เรื่องเมื่อวานอ่ะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ มันพาลูกไปไหน ลูกไปไว้ใจคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ลูกจะรักใครก็ได้ ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ เพราะอะไร พรุ่งนี้เราจะย้ายออกไปจากที่นี่ เพราะหนูให้อภัยพี่ภูเขาใช่ไหม หนูจะไม่ยอมให้ความผูกพันของพวกหนูพังเหมือนพวกน้าพวกพ่อหรอก มึงกำลังรักของขวัญใช่ไหม ใช่ ถ้ารักจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็น เพราะพี่จะแทนที่แกได้ตลอดเวลา คงเพราะเราโตมาด้วยกัน ทุกอย่างแม่งเลยยากแบบเนี้ย ที่มันยากเพราะเราโตมาไม่เหมือนกันไง เรื่องมันก็อยู่ในหนังม้วนเดิม มีแค่ตัวเรา ว่าจะหมุนให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้า หรือจะหมุนให้มันย้อนกลับมาหาตัวเราเอง แต่สุดท้ายเรื่องที่เราได้เจอทั้งหมดมันก็จะกลับไปรวมกันอยู่ในหนังแค่ม้วนเดียวนั่นแหละลูก ติดตามชมหนังรักเรื่องที่แล้ว 10 Years Ticket ทุกวันพุธพฤหัสบดีเริ่ม 14 ธันวาคมนี้เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 20มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย กลับเข้าสู่รายการโปรเจกต์อัลฟาตอนนี้ทีมเบต้า V4 กำลังเจอปัญหาด้านการเตรียมตัวอย่างหนัก พวกเขาจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ เรารู้โจทย์เพลงนี้กี่วันละ3 วัน ถ้าจำเนื้อไม่ได้มันควรได้เมโลดี้ปะถ้าเรายังต้องมาสอนเมโลดี้อ่ะมันเสียเวลา
ถามว่าเราให้เวลาในการจำเมโลดี้ในห้องนี้ได้ไหมก็คือได้แต่เท่ากับว่าเวลาที่เราจะได้ correct เทคนิคมันจะหายไปอยู่ต้องจำเบสมันให้ได้ก่อนเราถึงจะสามารถไปใส่อย่างอื่นไปแอดอย่างอื่นได้พวกเราก็เหมือนยังไม่ได้ทำกันบ้านกับเรื่องเนื้อร้องกันมามากพอไม่ได้ซึมซับกับเพลงหรือไม่ได้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกับเพลงจนแบบครูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพวกคุณมาถึงมาเรียนเราต้องเตรียมบทเรียนมาแล้วเราต้องมีเนื้อหาเตรียมมาก่อนที่จะเข้าเรียนมาแล้วแต่ว่าทำไมพวกคุณยังแบบยังต้องให้เรามาไกลอะไรบางอย่างอยู่โค้ดก็เลยสวดไป1 บทYes that's right หลังจากผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาออกมาก็คือมาทวนกันว่าโอเคเราจะรับส่งยังไงถึงจะมีคนจะอยู่บนโลกถึงจะมีคนจะอยู่บนโลกไม่ของพี่พัฒน์พันทัดแรกถึงจะมีคนจะอยู่บนโลกเป็นล้านถึงจะมีคนจะอยู่บนโลกเป็นล้านถึงจะมีคนจะอยู่บนโลกเป็นล้านสำหรับตอนนี้นะครับที่น่าเป็นห่วงที่สุดโต้คิดว่าน่าจะเป็นพี่พัดครับถ้าในทีมที่ห่วงที่สุดน่าจะเป็นน้องพัดครับเฮ้ยคืออาจจะยังจำเนื้อไม่ได้อาจจะเพราะเหตุผลที่มันจำเป็นหรือตารางเวลาอะไรต่างๆนานาซึ่งผมมองว่ามันไม่ควรจะเป็นข้ออ้างพี่พัดลากมียาวจริงปัญหาน้องพัดมันไม่ใช่เรื่องร้องเพลงหมายความว่าน้องยังมีการสื่อสารบางอย่างของเพลงได้แบบแตกต่างจากคนอื่นถ้าเป็นในเรื่องของศักยภาพพี่พัดเป็นห่วงนะครับปึ้งขึ้นมาเป็นพี่บอสเลย Cause every time you make me smile, yeah. Cause every time you make me smile, yeah. Cause every time you make me smile. No. คือจริงๆเขาเป็นคนที่ร้องดีนะครับแต่กับเพลงนี้มันอาจจะยังไม่ได้ต้องการความสตรองขนาดนั้นเขาอาจจะต้องปรับตัวในจุดๆนี้เพื่อให้มันได้ไปกับธีมเพลงเข้าใจว่ายังใหม่กับท่อนยังไรด้วยมันก็จะดูแบบเครียดๆนิดนึงสิ่งที่สำคัญคือไปหาให้เจอทั้ง5คนว่าเราอยากให้ความสบายใจกับคนฟังใช่ไหมมันจะดีที่สุดถ้าข้างในเราสบายแล้วส่งต่อความสบายจูนหาตรงกลางให้เจอว่าเพลงนี้ต้องการส่งอะไรกันแน่นะคะแล้วมันจะทำให้โชว์มันน่าดูอ่ะวันนี้เป็นวันแรกของพวกเราผมคิดว่าอยากให้แบบทุกคนออกมาดีทุกคนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพวกเราจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้โชว์นี้ออกมาดีที่สุดครับฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเป็นการเรียนกับน้องๆกลุ่มนี้ครั้งแรกพูดตรงๆเลยเขตตื่นเต้นมากแล้วก็เขินด้วยไม่รู้จะทำยังไงตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเราต้องมาเรียนกับเพื่อนที่บางคนก็ยังไม่เคยเรียนด้วยกันมาก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้มันรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเพลงเกินต้านทุกคนเคยฟังหรือเปล่าเพลงนี้ใช่ครับทุกคนคิดว่ามันจะเป็นเพลงน่ารักแบบนั้นเลยใช่ไหมมันเป็นคนละเวอร์ชันมันเป็น rearrange version เพราะงั้นลองฟังแล้วลองฟังซิมันเป็นยังไงรายละเอียดเพลงมันเป็นยังไงตอนได้ฟังเพลงเรียนเลยครั้งแรกรู้สึกว่ามันเท่ในออริจินอลมันจะเป็นฟีลแบบน่ารักเป็นฟีลดอกไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาฟังเป็นดนตรีใหม่มันจะมีความรู้สึกแบบดนตรีตึกให้เราแบบอยากเต้นมากขึ้นมันมีกองมันดูสนุกขึ้นเยอะเลยมันดูแบบมีความน่าสนใจแล้วแบบมันมีความน่าตื่นเต้นแบบมันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบของเรานะอยากทำให้คนดูแบบชอบในแบบของเราด้วยท่อนนี้พิมยิ้มมาอย่างนี้พี่เขตทำใจเอาไว้เฮ้ยเหมือนรู้ของพี่มิวสิกพอดนตรีมันเปลี่ยนไประหว่างนี้จะให้ฟังแล้วลองดูซิว่าเราจะทำอะไรกับมันในบางความคิดของพวกแกก่อนอะก่อนที่เราจะแบบมาช่วยตบอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วงนี้อาจจะแบบรู้สึกแค่กลัวพี่เขตนิดหน่อยสายตาเขาน่ากลัวบางทีแค่ไปหยิบน้ำอะไรเงี้ยแล้วผมก็จ้องหน้าเขาแล้วเขาก็จ้องกลับ
เอาจริงๆที่ผมทำตัวน่ากลัวเนี่ยผมไม่ได้อยากทำตัวน่ากลัวนะครับแต่แค่ตัวผมอะไม่รู้จะทำตัวยังไงกับน้องๆมากกว่าทำตัวไม่ถูกอะที่เห็นเขตไปยืนอยู่คนเดียวเนี่ยเราอยากทำท่อนของเราอะจำให้ได้มากที่สุดแล้วก็แบบหาคีย์ให้ได้เร็วมากที่สุดเพื่อที่จะแบบว่าไปทำงานกับน้องๆต่อได้คือแบบว่าพี่ไม่ได้มีอะไรเลยคือแค่เข้ามาคุยก็คือปกติเขตก็เล่นได้กับทุกคนปกติเลยขอแค่แบบว่าเข้ามาคุยอะเธอไม่ได้รอมองที่ไรก็น่ารักและสดใสคงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้รอ เรามีอาจารย์สอนร้องเพลงครับไม่เป็นไร เฮ้ย ใช่เหรอ อาจารย์สอนเพลงครับ อ๋อมีอาจารย์ประจำกลุ่มใช่ป่ะ ที่พี่เขตเรียกพี่การว่าอาจารย์กันผมเห็นด้วยมากพอได้เข้าคลาสกับเขาเมื่อกี้ครั้งแรกแบบโคตรอาจารย์การเก่งจริงๆ ถ้าแบบดูในคลาสเนี่ยคือพี่การนี่จะแบบบอกตลอดเลยว่าแบบนี้ดีไหมแบบสร้างอันนี้ดีไหม ที่ว่าพี่เขตเรียกการว่าอาจารย์การเหรอการก็รู้สึกโอเคนะว่าคำว่าอาจารย์อะสำหรับการคือคนที่คอยแบบซัพพอร์ตคนอื่นแต่ก็อย่าเรียกบ่อยเขินนะครับพร้อมเรียนว่าเราไปคุยกันหลังจากที่เราเรียนเสร็จ เรามีเวลาว่างที่จะแบบมาติวไปนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างงี้เราคุยกันเรื่องของไอเดียที่แบบไปนึกอะไรมาเอาแบบเราจะทำแบบให้เพลงเนี้ยเป็นธีมออกมาเป็นแบบไหนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นนะครับผมไม่เข้าใจใครบอกว่าผมน่ากลัวเหรอพอเล่นกับน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนก็จะแบบว่าพี่เขตไม่เหมือนแรกๆเลยนี่หารู้ไหมคือผมไม่ได้คิดอะไรแต่ผมแค่ทำตัวไม่ถูกว่าจะเข้ากับน้องๆยังไงมากกว่าก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกที่ใดก็น่ารักและสดใสคงต้านเธอไม่ไหวไม่ได้หรอก เราเข้าใจว่าแต่ละคนอ่ะจะมีไอเดียที่อยากใส่สำหรับเพลงนี้มากๆเลยใช่ไหมเราขอบคุณมากที่ทำงานเวิร์กกันมาเนาะขอบคุณนะขอบคุณตัวเองกันด้วยนะโอเคไหมทุกคนได้ประมาณ 80%แต่ว่าไอ้ 20% ที่เหลือมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเพราะฉะนั้นไปเวิร์กกันมาให้ดีเราดีใจมากเลยว่าเหมือนแบบเราไปเวิร์กมาแล้วเหมือนแบบมันสำเร็จครูเขาบอกว่าโชว์เราเนี่ยมัน 80% แล้วแบบอีก 20% อ่ะมันคือรายละเอียดซึ่งแบบเราเพิ่งผ่านมาวันเดียวเองอ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบโชว์เราน่าจะเด็ดมากๆครับจุดแข่งของทีมเกินต้านคือความสามัคคีครับพอมารวมกันแล้วรู้สึกว่ามันลงตัวมากก็รู้สึกแบบเอนจอยอยู่แล้วกับแบบเพลงกับทีมอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันเอนจอยไปหมดสุดท้ายเราแค่ต้องทำออกมาให้แบบดีที่สุดเอนจอยอย่างที่เห็นสวัสดีครับมาเร็วรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วไหมรู้จักครับเพลงนี้มันมีลายเซ็นของคนร้องอยู่แล้วเพลงนี้มันจะ rearrange ใหม่นี่เวอร์ชันที่เราจะร้องกันนะครับเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนลองฟังดีๆโอ้ยอย่าคิดแบบนี้อย่าคิดเลยรู้สึกดีทั้งที่ยังไม่แล้วถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนแล้วผมรู้สึกว่ามันต่างจากออริจินอลแบบโดยสิ้นเชิงเลยครับมันรู้สึกนุ่มนวลมีกรูฟมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนมูดไปจากเพลงเดิมเลยเพราะว่าเพลงนี้มันจะแบบออกแนวบลูฟังๆหน่อยอุ๊ยทำไมมันดีจังมันโซจังมันชอบมากชมไม่หยุดปากมันฟินอะพี่มันกรูวี่มากอะเรารู้สึกแบบอยากขยับตามเรารู้สึกอยากเต้นแล้วอะตอนที่ครูเปิดเพลงเรียนเลยนะครับที่เห็นผมงงๆก็ผมง่วง มีใครอยากร้องแรปไหมอยากให้นี่ร้องแรปผมมีใครรู้สึกว่าผมอยากโซโล่ท่อนฮุกครับได้แต่พยายามจะไม่คิดแต่ว่าไม่อยากร้องท่อนฮุกจริงๆได้แต่ฉันเป็นเพื่อนเล่นผมรู้สึกผมไม่สวยพี่เดียไม่สวยกว่ายอดนักตัดแจงเดียวคนนี้จริงๆคือก่อนหน้านี้คุยกันมาแล้วว่าใครจะแบ่งตรงไหน เหมือนเคนก็แบบว่าเป็นคนจัดแจงเหมือนรู้ว่าใครเหมาะกับอะไรมาครับดีเหมือนกันที่มีคนแบบว่ามาคอยแบบถ้าพี่เหมาะกับอย่างนี้มันก็คงดี หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีทันทีเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วพอได้ท่อนร้องออกมาจริงๆเนี่ยเราก็แบบแฮปปี้มากเพราะว่ามันตรงกับบุคลิกกับคาแรคเตอร์ของแต่ละคนที่เขาได้จริงๆได้แต่พยาย
ยามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราเคยคิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากไปการจะทำไมบอกฉันทีจะได้ไหม ในเราแบบรู้ตัวไอ้ที่อันเดิมรู้ตัวเยอะตอนคีย์ล็อกแบบล็อกเดียวหรือว่าล็อกตอนแบบไม่มีใครแต่ว่าไม่ได้แบบตั้งใจล็อกอ่ะคีย์ล็อกได้ผมเพิ่งได้ยินวันนี้ด้วยตอนที่ผมบอกครูจีน่าใช่ไหมครับว่าจริงๆน้องร้องถึงนะผมรู้สึกว่าถ้าน้องต้องไปลดอะไรที่น้องมีอยู่แล้วอะมันน่าเสียดายผมเคยเห็นอยู่แล้วว่าน้องคีนเคยร้องดีมากๆผมก็เลยแค่อยากบอกครูเขาว่าแบบเฮ้ยครูครับจริงๆเขาทำได้เพราะว่ามันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมแต่ฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหม สำหรับการเรียนคลาสแรกของพวกเรานะครับก็คิดว่าก็เป็นปกตินะครับที่แบบทุกคนจะยังมีข้อผิดพลาดในแบบของแต่ละคนเองครับซึ่งแบบมันก็ต้องค่อยๆเวิร์กกันไป เอาจริงๆรู้สึกว่าไม่ได้มีใครที่น่าเป็นห่วงรู้สึกว่าทุกคนมีพอยที่ต้องไปเวิร์กเพิ่มของตัวเองแน่นอนครับว่ากลุ่มผมเนี่ยครั้งหน้าจะต้องกลับมายิ่งใหญ่แน่นอนสิ่งเดียวที่พวกเราเนี่ยคุยตรงกันว่าต้องเวิร์กที่สุดคือเรื่องความเข้ากันครับผมที่ได้ลองเรียนในคลาสที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเข้าขากันครับเพราะว่าเหมือนเข้าขากันมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกเขาก็โดนผมแกล้งกันหมดนะติ่มคลาสหน้าเจอแน่วันนี้จบคลาสร้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณครับไปค่ะทุกคนเก่งมากจ้าไป พรุ่งนี้ก็อะไรคลาสเต้นเฮ้ยทำไมทำได้ต้องสู้ๆต้องสู้ๆทุกคน ช่วงหน้าพบกับคลาสเรียนเต้นที่ไม่มีคำว่าง่าย คือทำกังวลเรื่องเต้นที่สุดถ้าท่ามันยากทำจะเครียด มันเป็นสิ่งที่การกลัวที่สุดกลัวที่จะทำให้แบบมันไม่เพอร์เฟกต์ จะท้าทายพวกเขาขนาดไหนรอติดตามสักครู่เดียว แหวนวงนี้แม่ให้อเล็กซ์ไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าลูกจะต้องยึดถือพรหมจรรย์จนกว่าลูกจะได้เจอคนที่ใช่ ถ้าเกิดผมไม่ทำตามแล้วครับ ลูกก็จะไม่ได้เจอกับสวรรค์ความชิบหายก็จะเกิดขึ้นอายุถึงยังแล้ววะนี่แต่ยังไม่ให้มึงต้องกินอันนี้ก่อนยินดีด้วยมึงไม่เวอร์จินแล้วคุณหมอคะมีอะไรผิดปกติที่จิ๋มหนูหรือเปล่าคะ อะไรวะเนี่ยนี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปีมึงกำฉาบแม่กูไงไม่ยอมให้กูเสียสักทีเนี่ย กลับมาแล้วเหรอคะเบบี้อะไรวะเนี่ย ถ้ามึงแก้ไขได้ทุกรูปบางทีมึงอาจจะกลับไปถึงจุดสุดยอดได้อีกครั้งแล้วก็อาจจะย้อนเวลากลับไปอดีตได้ด้วย มึงอะต้องได้รับโทษเว้ยที่มึงอะทำให้ชีวิตรักของกูพังไอ้อามี่ต้องให้เกียรติกันแล้วต้องการความมันคนกล้ามโตๆอ่ะเขาก็เป็นรักกันได้นะเว้ยคือความชอบอ่ะ กูว่าแค่ชอบเล่นเป็นหมาชอบให้ลูกชอบให้กอดมันประหลาดตรงไหนวะ มึงต้องเป็นผัวกู สวัสดีครับคืนนั้นเราได้กันแกยังชอบอเล็กมันปะนี่แกคิดว่าเรื่องแบบนี้มันลืมกันง่ายๆหรอ มึงคิดว่าการที่เป็นโค้ชนักฟุตบอลเด็กผู้ชายอ่ะถ้ารู้ว่ากูเป็นเขาจะโอเคกันเหรอวะขอโทษเลยกันนะซึ่งเหมือนแฟนคนอื่นขอโทษที่ไม่ปกติเห็นเราเป็นเซ็กซ์ทอยเหรอข้างหลังใช้ไวเบเตอร์ก็ได้นะฉันไม่ชอบเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้ที่ใครอะเราเสร็จเองโดยไม่ต้องพึ่งจุก มันเหมือนเราฟินอยู่คนเดียวอะ ผู้หญิงไม่ได้ชอบคนที่ขนาดหรอกนะถ้ากูติดขึ้นมานะมึงตายแน่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กเว้ยกูต้องกลับไปแก้ไขชีวิตจีนให้ได้ Enjoy life Enjoy life ติดตามชม The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ปทุกวันจันทร์
เริ่ม 12 ธันวาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิว เวลา 4 ทุ่มครึ่ง รถโรงเรียนสคูลเลนเจอร์สัปดาห์นี้ยังอยู่กับ นักแสดงจากซีรีส์ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ป กับเกมที่ต้องสามัคคีกันสุดใจ เล่น3 คนไม่ได้10 คนเสียงดังมาก และเลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์กรอบแน่นกับแผ่นยักษ์มันสะใจทุกคำเลย์แม็กซ์เอ็กซ์ตร้าครันช์ธรรมดาโลกไม่มันกลับเข้าสู่รายการโปรเจกต์อัลฟาช่วงที่แล้วทั้ง 5 ทีม ผ่านผลการฝึกซ้อมด้านการร้องในโจทย์เพลงไวรัลเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้ถึงเวลาของ Glass Dance ที่รอท้าทายความสามารถของพวกเขาอยู่ ซึ่งแต่ละทีมมีท่าเต้นเป็นอย่างไร และฝึกซ้อมโหดขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ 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 โอเค สวัสดีครับ ก่อนที่จะมาเรียนเต้นในคลาสครับคือผมแบบตั้งใจอยากมาเรียนเต้นมากๆมานานแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่ได้โจทย์เพลงมาผมก็แบบท่าเต้นมันจะออกมาเป็นยังไงนะผมรอคอยคลาสเต้นเพราะว่ามันคือที่ของผมครับผมมั่นใจแล้วก็มีความสุขที่ได้เต้นออกมารู้สึกว่าพร้อมมากวันนี้สำหรับการรับท่าเต้นว้าว สุดยอดเลยใช่ไหม ตอนที่เห็นคลิปเต้นครั้งแรกในหัวผมคิดว่าแบบโชว์มันดีมากเลยแบบมันดูเข้ากับเพลงมันมีท่อนที่แบบเหมือนรำไทยอะไรด้วยผมชอบรวมๆแล้วผมว่าน่าจะมันอยู่อะพอตอนเห็นคลิปครั้งแรกเนี่ยคิมชอบมากเลยรู้สึกแบบมันดูเท่มันดูแบบมันไม่ใช่ภาพที่พิมคิดไว้พิมคิดว่าแบบมันจะมาแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันแบบมันมีความเท่อะพี่ทาวอ่ะพี่ทาวนะ ตกใจครับเพราะว่าท่าเต้นมันยากมากแบบครูแต่ละคนที่อยู่ในคลิปคือโอ้โหชายมากแล้วเราจะทำให้ได้แบบเขาอ่ะมันแบบต้องใช้เวลามันแบบมันยากมากครับตอนดูตกใจโอเคขอบคุณคือท่ามันน่ารักมากแล้วคือเราชอบนะมันเป็นมูดที่แบบตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมมาจับใครอยู่แต่ว่าผมรู้แค่ว่าตัวสั่นผมก็แบบไม่รู้ว่ากินออกมาหรือเปล่าแต่ผมแบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ท่าเต้นแบบนี้มันออกมาเป็นพวกเรามากๆเลยแล้วมันก็เล่นหลายๆอย่างมากยากสุดคือทุกท่านะฮะโอเคเราจะเริ่มจากใช้มือขวาเนาะวันนี้มันเป็นท่าเบสิกที่เราเคยเรียนมาตลอดเคยฝึกมาตลอดเคยผ่านมาตลอดปล่อยจอปล่อยหลังจากปล่อยท่าผมว่าสนุกนะแต่ปล่อยไปเรื่อยๆมันเริ่มหวานแล้ว มันเริ่มท่ามันเริ่มเยอะแล้วมันเริ่มแบบยังไงนะ1 2 3 4 5 6 7 8พาท่อนระนาดผมรู้สึกว่ายิ่งคู่กับพี่นัทด้วยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวใหญ่แล้วก็ภาพมันออกมาเป็นระนาดที่สมบูรณ์แบบได้ครับไม่ใช่ระนาดที่โครงเครงข้างใดข้างหนึ่งสูงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพี่เขาย่อมาประมาณหนึ่งผมก็ต้องยกตัวประมาณหนึ่งแบบช่วยกันนะครับมันไม่ยากหรอกมันเมื่อยมันมีเวฟด้วยอะไรไม่รู้แล้วมันเก่งครับน้องตะจะมาแล้วตรงนี้ตะคิวท่าที่ว้าวเลยใช่ไหมครับเป็นท่าที่แบบที่พี่วิลเลียมต้องขึ้นต่อตัววิลเลียมต้องเหยียบตรงขอบนี่นะขอบขาโอ้ยยังอูสาวไปเลยไปโลกาเป่า ตอนแรกผมภาวนาว่าขอไปอยู่ตรงไหนก็ได้แบบว่าให้เพื่อนเหยียบผมก็ได้แต่ผมไม่อยากอยู่ข้างบนเพราะผมไม่เคยอะไรเงี้ยพอเหยียบปุ๊บแบบหล่นหลายรอบมากซึ่งแบบว่าผมไม่ค่อยมั่นใจซึ่งผมไม่เคยที่ผมบอกผมไม่เคยแบบไม่เคยทำมาก่อนก็เลยรู้สึกกลัวผมว่าท่าที่ให้วิลเลียมเหยียบอะแล้วตะคิวกินที่สุดแล้วน้องตะมาแล้วบอกว่ามึงเหยียบแล้วไปเลยเพราะที่แรกมันเหยียบแล้วมันไม่กล้าขึ้นไหล่นั้นเนี่ยมันก็ค้างอยู่ฝั่งนี้มันเดี๋ยวผมจะหาวิธีเหยียบให้มันเบากับพี่ที่สุดแล้วกันเดี๋ยวแบกเรื่องเต้นเหรอก็เลโก้นะท่าไหนก็ไม่ได้ก็ไปถามเลโก้อะไรเงี้ยคนที่น่าจะแบบพึ่งพาได้ในทีมมากที่สุดก็น่าจะเป็นเลโก้ครับเพราะว่าพอต่อท่าเต้นเลยเขารับท่าไวมากทำได้ทุกท่าก็ผมมีอะไรก็ต้องไปถามน้องเขาครับลองทำกับเพลงดูนะใช่มันจะมีเสียงกิ๊กลองฟังเสียงชิงเป็นสกิลที่
ผมเขียนไว้ในโปรไฟล์ด้วยครับว่าเป็นคนแบบความสามารถจดจำท่าได้ไวผมต้องจำท่าให้ไวแล้วก็ต้องจำท่าพาของคนอื่นด้วย เพื่อที่แบบว่าหลังมาซ้อมอย่างเงี้ยเราจะได้แบบช่วยเก็บให้เขาได้ผมว่ารวมๆแล้วมันเฟี้ยวมากเลยครับแบบสำหรับโชว์แรกของอัลฟาเนี่ยสุดยอดพอเรากลับไปทำกันบ้านแบบคุ้นชินกับเพลงอะไรมากขึ้นฟังบีทว่าแบบเราต้องไปตรงไหนทำให้ร่างกายมันไปเองอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เหลือก็การเอนเตอร์เทนคนดูครับเทียบจากครั้งแรกที่ต่อท่าก็คือผมขึ้นไม่ได้เลยครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเราสามารถยืนได้แล้วเราสามารถคอนโทรลมันได้แล้วแต่ว่าเหลือยังแค่ว่าให้ความมั่นใจแค่นั้นเองเหมือนเราไม่ต้องไปพะวงว่าเราจะเอหลังอะไรเงี้ยเพราะว่าเลโก้คอยซัพพอร์ตอยู่มันเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นผมจะอยู่ข้างหลังพี่วิลเลียมครับจังหวะที่พี่วิลเลียมขึ้นไปผมต้องคอยแบบยกขาเขาอะไรเงี้ยให้มันแบบรู้สึกเบาขึ้นมันเป็นการเซฟพี่วิลเลียมเลยครับให้แบบไม่ล้มพี่วิลเลียมยังแบบจะกล้ากลัวๆขึ้นไปเหยียบอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเหยียบปุ๊บลองทำจริงก็ล้มผมไปลองซ้อมกับวิลเลียมมาแล้วก็แบบเหมือนผมจะต้องบิดมากขึ้นให้เขาเหยียบตรงหลังพอดีอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะได้แบบเหยียบง่ายขึ้นใช่แล้วครับเจ็บดีครับน่าจะมีการซ้อมบนสเตจจริงแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเร็วจังทำไมเร็วขนาดนี้เพราะว่าแค่2 วันเองวันนี้ก็มาเก็บกันรายละเอียดให้มันแบบตรงๆกันให้จูนกันนิดนึงถ้าจะได้ออกมาเป็นแบบภาพเดียวกันเราไม่รู้เลยว่าสเตจจริงพวกเราจะทำออกมาได้ยังไงขอฝากทุกคนคอยติดตามไว้ด้วยนะครับแต่สัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีครับผมพอเข้ามาจริงๆก็กังวลเพราะครูปันไวมากแล้วท่าก็จะรายละเอียดแบบเล็กๆเยอะมากยิ่งสเต็ปเท้าเขาจะเยอะผมว่าความยากของมันที่สุดคือการจำบล็อกกิ้งแล้วก็เปลี่ยนบล็อกกิ้งเรื่อยๆครับบล็อกกิ้งบางท่ามันจะซ้ำเยอะรู้สึกว่าคงมีอะไรสักอย่างที่แบบลิงก์กับเพลงนี้อยู่พอมันอยู่กับเพลงเนี้ยมันดูมีอะไรที่แบบโดดออกมาดูเด่นใช่รู้สึกว่าคงทำโชว์เพลงนี้ออกมาได้ดีถามว่า enjoy ไหมคง enjoy นะเพราะรู้สึกว่าท่าเต้นมัน simple ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็เลยแบบ enjoy ไปกับท่าแล้วมันก็ค่อนข้างเข้ากับเพลงด้วยพี่ฮงผมว่าเขามีความขี้โกงอะสมมติอาชีอาจจะเต้นได้100 เต็ม 100เลยนะแต่ถ้าสมมติพี่ฮงเต้นได้แค่80 เต็ม 100พี่ฮงอาจจะดูเต้นได้เท่าอาชีเลยอะไรอย่างงี้ด้วยแบบความเท่ของเขารูปลักษณ์ลายเต้นของเขาเลยขวาซ้ายขวาแล้วนั่งเลยใช่นั่งแบบตรงนั้นก็ได้ช่วยกันแชร์อันนี้น้ำหนักชอบนะครับก็แบบท่าเต้นที่ได้มาวันนี้เพราะแบบรู้สึกว่าเราเด่นมากเลยอั่งเปาผมห่วงเขาเรื่องการกล้าครับเขายังมีความกลัวจะมีท่อนที่ปีนหลังเพื่อนกลัวว่าเพื่อนจะเจ็บกลัวแทนทั้งที่การกลัวของเขาอาจจะเจ็บมากกว่านั้นด้วยซ้ำอย่าเหยียบกลางหลังเขาเหยียบช่วงบนไปแล้วนั่งผมเหยียบน้ำปหลังกูคราวนี้มึงอยากกระแทกขาขอโทษนะทุกคนโอเคลงมาลงนี้เหยียบเพื่อนทั้งหมด3 คนครับจริงๆแล้วก็นั่งบนหัวอาชีด้วยผมไม่ได้กลัวที่จะให้น้องเหยียบขึ้นไปอะไรเงี้ยไม่ได้กลัวเจ็บอยู่แล้วถ้าจะกลัวเจ็บคือจะกลัวแชมป์มากกว่าเพราะว่าแชมป์นั่งขาเดียวแล้วพอจะเหยียบมันพลิกได้อะไรเงี้ยแชมป์ตัวเล็กที่สุดแต่อยู่ข้างล่างเนี่ยแต่ความจริงมันไม่ได้เจ็บมากแต่น้องอังเปาแบบเหยียบค้างแบบขวาซ้ายขวาแบบขึ้นไม่ซีแบบอย่างเงี้ยกดดันครับกดดันมากประมาณนึงเลยครับถ้าผมมันเด่นครับแต่ว่าถ้าผมทำพลาดโชว์ผมจะเสียหมดเลยโดยรวมทีมผมวันนี้กับคาเต้นครั้งแรกผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็นภาพชัดเท่าไหร่แต่ว่าทีมเราก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพรุ่งนี้จะได้เห็นแชมป์ทีมในเวอร์ชันที่เก่งขึ้นสิ่งที่พี่อยากได้ไม่ได้อยากให้เราต้องแบ๊วไม่เอาแบ๊วอยากให้มันมีแค่ให้คิดถึงแค่ว่าสนุกสดใสไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องน่ารักทุกคนมีคาแรคเตอร์ของตัวเองอยู่แล้วการรู้สึกว่า
มันไม่ยากนะน่าจะโอเคกับตัวเองจนเพลงนี้รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเอง เพราะว่าเราก็แบบเป็นคนสดใสอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบไปทางแบ๊วเลยอ่ะมันยังมีความแบบเท่ๆสดใสใครเป็นตัวท็อปด้านการเต้นของทีมเหรอครับผมนี่แหละครับที่เป็นตัวท็อปถ้าเต้นมันรู้สึกว่ามันเข้าเนื้อเข้าตัวครับผมคิดว่าผมนี่แหละครับที่จะเป็นเบต้าได้แน่นอนตึกตาตึกแล้วไปตึกตาตึกตาแอนตึกตาตึกในคลาสก็จะเห็นว่าพี่การจะคอยเดินมาถามผมคอยมาถามเพื่อนตลอดว่าแบบแบบนี้ทำยังไงแบบนี้ทำยังไงรู้สึกสายตาพี่การแอบกังวลนิดนึงกังวลพี่การเรื่องการเต้นครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าบางคนก็อาจจะแบบจำท่าได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพี่การยังจำท่อนฮุกหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้รู้สึกกังวลพี่การนิดหน่อยแกน่าจะไม่เคยแบบเต้นมาก่อนเลยอะครับคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกไปมองที่ไรก็น่ารักและสดใสเพราะว่าอย่างที่เขตเดินออกมาท่อนที่เขตจะต้องมาเป็นเซนเตอร์เขตชนกับการแต่ว่าเขตต้องเต้นต่อแล้วแต่ว่าตัวเขตยังติดอยู่กับการอยู่เลยครับแล้วมันไปต่อไม่ได้ครับกล้องนี้เพลงเทปโอเคงงไหมไม่งงนะไม่งงนะไม่งงนะโอเคมันเป็นสิ่งที่การกลัวที่สุดในการเต้นครับการไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะเต้นไม่ได้หรืออะไรเลยการกลัวอย่างเดียวคือกลัวที่จะทำให้แบบทีมแบบมันไม่เพอร์เฟกต์นี่ตัดหลังกล้องมาแล้วว้ายก็อย่างนี้ได้ติ้งโดยการที่การจำบล็อกกิ้งไม่ค่อยได้เนี่ยเขตรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะส่งผลกับทีมมากกว่าท่าเต้นส่วนตัวเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่ามูดทีมแบบมันจะดูแบบติดขัดเหมือนเวลาเราเดินชนกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าไปต่อบล็อกกิ้งอื่นไม่ได้มันจะกลายเป็นเป๋ถ้าเพื่อนกังวลในส่วนของเราที่ว่าเราจะช้าจนมันส่งผลต่อคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็ต้องพยายามแหละมันทำอะไรไม่ได้นอกจากเราจะพยายามในส่วนของเราให้ดีที่สุดสำหรับพี่รู้สึกว่ามันช้ากว่าที่คิดนิดนึงอะไรเงี้ยโดยเฉพาะการต้องพยายามใจเย็นกว่านี้มากๆตอนเนี้ยพอเข้าเพลงการเอาฟีลลิ่งนำซึ่งถามว่ามันดีตอนโชว์แต่มันไม่ดีตอนซ้อมการเครียดนะอย่างแรกก็ถูกอย่างที่ครูว่าเราเอาฟีลลิ่งนำไม่ได้หรอกก็ได้รู้นะมันเหมือนได้รู้ข้อเสียของตัวเองบางทีเราอาจจะทำในสิ่งที่มันผิดวิธีก็ตอนนี้ก็รู้แล้วที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวถ่วงในพาร์ทของการเต้นนะก็คิดนะแล้วยิ่งแบบช่วงหลังอย่างเงี้ยก็ยิ่งก็คิดถ้าพูดง่ายๆมันก็มองได้ว่าเราเป็นตัวถ่วงดูเหมือนว่าการจากทีมเบต้า V3 จะเจอศึกหนักจากการฝึกซ้อมครั้งนี้มาเอาใจช่วยเขากันดีกว่าครับว่าจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรห้ามพลาดช่วงหน้าครับ Criminals beware. These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back.น้ำตาลคิมดารีสวัสดีค่ะอิจฉาพี่แจ็คจังเลยอ่ะโอ้เทปสุดท้ายอ่ะเขามีความสุขอ่ะทุกเช้าอ่ะนะนี่คือเบอร์ต้นๆทางด้านการแสดงมาเจอกับเบอร์ต้นๆของรายการเราผู้กำกับด้วยครับผู้กำกับ100 ล้านของเมืองไทยมึงชนแล้วหนีวะอีน้อยหนาก็ขอโทษแล้วไงอีอ้วนใครอ้วนยังกูเนี่ยเขาเรียกว่าจำมั่มเว้ยอินมใหญ่กูได้ไปสมัครฮอตเวฟมาแล้วแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าต้องให้ครูคนนึงเซ็นรับรองอ่ะครูคนไหนอ่ะครูจะเซ็นรับรองให้พวกเธอไปแข่งฮอตเวฟก็ได้พวกเธอทุกคนต้องสอบมิดเทอมให้ผ่านหมดทุกวิชาที่ไม่ลองหาคนมาติวให้ล่ะครับตอนที่มึงไปติวกับไอ้การ2 คนอ่ะมึงห้ามใจอ่อนให้มันนะมึงคือปีศาจที่มึงคอยกดดันให้มันไปถึงฮอตเวฟให้ได้พอแก้สมการออกมาแล้วจะได้เป็นประมาณนี้นี่มึงกำลังจะบอกว่าใช่
ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 20:30 ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 รถโรงเรียนสคูลเลนเจอร์สัปดาห์นี้ยังอยู่กับ นักแสดงจากซีรีส์ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ป กับเกมที่ต้องสามัคคีกันสุดใจ เล่น3 คนไม่ได้10 คนเสียงดังมาก และเกมที่ต้องเล่นให้ใหญ่เข้าไว้ ตั้งโต๊ะ มีคำว่าตั้ง เขาชี้ไปชี้มาอยู่ต ตั้ อง น นิ นี้ ว ตั้งแต่นิว ตั้งแต่ถูกครับ วันเสาร์ 11 โมงตรง ทางช่อง GMM 25 แหวนวงนี้แม่ให้อเล็กซ์ไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ลูกจะต้องยึดถือพรหมจรรย์จนกว่าลูกจะได้เจอคนที่ใช่ ถ้าเกิดผมไม่ทำตามล่ะครับ ลูกก็จะไม่ได้เจอกับสวรรค์ความชิบหายก็จะเกิดขึ้น อายุถึงยังแล้ววะ นี่แต่ยังไม่ให้ มึงต้องกินอันนี้ก่อน ยินดีด้วย มึงไม่เวอร์จินแล้ว คุณหมอคะ มีอะไรผิดปกติที่จิ๋มหนูหรือเปล่าคะ นี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะ ที่เป็นตัวการทำเดินทางข้ามเวลาเป็น 10 ปี มึงกำฉาบแม่กูไงไม่ยอมให้กูเสร็จสักทีเนี่ย กลับมาแล้วเหรอคะ เบบี้ อะไรวะเนี่ย ถ้ามึงแก้ไขได้ทุกรูปบางทีมึงอาจจะกลับไปถึงจุดสุดยอดได้อีกครั้ง แล้วก็อาจจะย้อนเวลากลับไปอดีตได้ด้วย มึงอะต้องได้รับโทษเว้ย ที่มึงอะทำให้ชีวิตรักของกูพัง AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย ในช่วงที่แล้วนะครับ เราอยู่กับทีมเบต้า V3 ในเพลงเกินต้าน ซึ่งการหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน กลับพบกับปัญหาด้านการเต้น ที่ทำให้คนในทีมถึงกับลงความเห็นว่า เขาคือจุดอ่อนที่สุดในทีม เขาจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างนี่ซ้อมกันอยู่เหรอฟิตมาก คาร์ดก่อนหน้านะฮะกันก็มันก็เฟลแหละ คือไม่รู้ว่ามาตรฐานคนอื่นยังไง แต่รู้สึกว่าของตัวเองอะมันยังไม่พอ มันยังไม่ดีพอกันก็เลยไปทำการบ้าน ที่ขวัญเขาบอกว่าพี่พีกับพี่การเขาเนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุดในเพลงแล้ว ผมรู้สึกว่าเขาอ่ะกับพิมพีมอ่ะจะทำได้ดีกว่าคลาสแรกที่ผ่านมา หนักสุดคือท่อนพิการไปซ้อมมาให้หรือเปล่าท่อนพิการกับพี่พีมเนี่ยหนักสุดท่อนนั้นเลย ได้ครับผม พี่ครูถามว่าผมกับพิมได้ซ้อมกันหรือเปล่าในท่าที่เต้นคู่กันนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ แต่ว่าก็รอชมได้เลยครับ โอเคขออีกหนึ่งทีเผื่อปุ๊บ บอกเลยว่าแบบดีใจมาก รู้สึกแบบพี่การผมทำได้เหมือนที่แบบผมพูดไปตอนแรกเลยว่าแบบพี่การไม่ใช่พี่การเต้นไม่ได้หรือเต้นไม่ดีหรือเต้นไม่เป็นแค่ต้องใช้เวลาครับก็เห็นไหมพี่การซ้อมของเราเนี่ยมันได้ผลพี่สุดท้ายแล้วก็ทำได้ ขอบคุณพิมน้องรักของพี่ที่เชื่อใจกันมาตลอดเราทำได้แล้วพิมนี่ต้องมีท่าจำเลย พี่การนี่คือโอ้ฟ้าเหนือฟ้า พี่การเต้นได้มากขึ้นก็รู้สึกแบบโอเคกลุ่มเราไปได้ต่อ ในตัวการนะวันนี้ก็รู้สึกว่าความคิดมันเปลี่ยนไปแล้ว คิดว่าวันนี้การสามารถช่วยในพาร์ทของการเต้นได้แล้วหมายถึงช่วยที่แบบช่วยทำให้มันดูดีอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงน่าจะเวทีจริงแล้วนะเราจะได้ไปเจอของจริงกันสักทีวันนี้ทุกคนขอบคุณมากครับผมครับ มันดีกว่าที่คิดครับต้องชนะทีมอื่นได้แน่นอนใจมันเริ่มมาแล้วครับต่อไปเป็นวันบล็อกกิ้งสถานที่จริงนะครับรอดูโชว์ผมได้เลยครับเกินต้านครับ
ก็โดยรวมแล้วมูดแอนโทนเพลงนี้จะเป็นฟีลลิ่งที่มีความอบอุ่นหน่อยนะครับผมอยากให้คงคอนเซ็ปต์ที่มันมีความเป็นดูมีความอบอุ่นดูมีความนวลๆอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้ว่าวันนี้ผมแบบพร้อมรับท่าเต้นมากๆเพราะว่าในส่วนพาร์ทร้องผมคิดว่าผมเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วโอเคหลังจากนั้นครับผมเราแค่เปิดเล่นกันก็จะบอกตรงๆเลยว่าช่วงแรกตอนที่ครูปล่อยท่าเนี่ยเพื่อนเขารู้สึกว่าแบบอาจจะไปไวก็มีความรู้สึกกดดันตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำได้ในส่วนของท่าเต้นมันสำหรับผมมันไม่ยากครับมันเป็นเบสิกแต่ว่ามันอาจจะยากตรงที่จังหวะเราต้องแบบเต้นอย่าดรอปไม่งั้นมันจะดรอปไปทั้งโชว์วันนี้คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดในทีมน่าจะเป็นพี่บอสครับน่าจะช้าที่สุดของวันนี้ครับก็พี่บอสก็น่าดูอื่นๆอะไรอย่างนี้ครับเวลาซ้อมก็แบบมีช้าบ้างดีเลย์กว่าเพื่อนบ้างครับคือเรารู้สึกแอบแบบเป็นกังวลเรารู้สึกได้เลยว่าวันนี้เราทำออกมาได้ไม่ดีในอีกแง่หนึ่งคือเราแบบทำไมเราไม่โปรเฟชชั่นอลเลยวะถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นห่วงใครที่สุดก็เป็นห่วงตัวเองนะเพราะว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่มันไม่รอดถ้าเรายังเอาแบบเรื่องอะไรส่วนตัวหรือความรู้สึกส่วนตัวต่ออะไรก็ตามมาแบบยังมาอยู่ในพาร์ทการทำงานมันไม่มีทางโอเคครับมันไม่มีทางออกมาได้ดีอะสำหรับวันแรกพี่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบเต็มร้อยหรอกวันแรกมันไม่มีทางแล้วมันไม่มีทางได้100เต็มหรอกอะไรเงี้ยแต่พี่อยากได้สัก50อะไรเงี้ยแต่วันนี้พี่ว่ามันได้สักประมาณแค่30เองวันนี้ภาพรวมของทีมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณไม่เกิน 50% ตามที่ครูบอกเลยครับเพราะว่าบางคนก็ทักษะการเต้นก็ยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะยังตามเพื่อนไม่ทันบ้างปัญหาของกลุ่มภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นการจำบล็อกกิ้งและท่าเต้นที่ยังไม่ทันกันครับแล้วพอมันไม่ทันแล้วแบบมันเลยรวนไปทั้งกลุ่มอย่างที่ครูบอกครับมันได้แค่ 30% ทั้งที่มันต้องได้ 50%สวัสดีครับซ้อมกันอยู่เหรอทุกคนสวัสดีครับท่าเต้นของเพลงครั้งนี้เหมือนพอเก็บมากขึ้นแล้วไดนามิกมันดีมากขึ้นนะค่อนข้างที่จะเข้ากับเพลงมากขึ้นด้วยครับตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าสื่ออารมณ์ให้ได้แล้วก็ทุกอย่างมันจะดีมากเลยครับคิดว่ามาในวันนี้คือความพร้อมของทุกคนมันเยอะขึ้นมากเวลาเราexpect feeling ออกมาถ้า feeling มันเท่ากับเพลงมันจะเอื่อยมันจะเฉื่อยเห็นปะเราต้องโอเวอร์ขึ้นไปนิดนึงเขาบอกว่า feeling เพลงนี้ต้องมากกว่านี้อีกความรู้สึกส่วนตัวพัดนะก็ลองทำดูปรากฏว่าชอบเว้ยอย่างที่บอกพออยู่ในกล้องครับทุกอย่างจะดูดรอปไปเลยเราควรแบบส่งให้มากขึ้นเพื่อเห็นอะไรมากขึ้นแล้วเราจะไม่ดรอปไปกับโชว์ก็อยากจะชาเลนจ์ทุกคนหน่อยแล้วครับหันหน้าฝั่งนู้นครับเนาะหันหน้าฝั่งนี้เดี๋ยวพี่เป็นเซนเตอร์ให้โอเคพอมันไม่มีกระจกมันจะไม่มีใครให้ลอกและมันจะไม่เห็นตัวเองเพราะฉะนั้นมีสมาธิเยอะๆมีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆตอนที่เต้นแบบไม่มีกระจกต้องรู้สึกว่าทุกคนยืนกันแบบเป๊ะเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าพอได้มองเพื่อนแล้วแบบรู้สึกมันเป๊ะมากขึ้นครูบอกว่าต่อไปคือเวทีจริงแล้วผมรู้สึกว่ามันแบบซ้อมน้อยมากนะในวันเพอร์ฟอร์มกันจริงๆเราจะไปด้วยกันเราจะสู้ด้วยกันจะทำให้สุดเต็มความสามารถนะครับ 1 2 3 4เพราะว่าตั้งแต่ได้โจทย์เพลงมาผมก็แบบท่าเต้นมันจะออกมาเป็นยังไงนะแต่พอแบบได้ลองเต้นจริงๆก็ชอบท่าเลยครับตื่นเต้นนะท่าเต้นมันตรงกับมูดที่เราแบบคิดเอาไว้ว่าแบบท่ามันจะฟิลเนี่ยมูดมันจะอย่างเงี้ยมันเท่มันสุดยอดอ่ะมันหล่อมากอ่ะจริงๆมีห่วงคีนพี่เดียวกับกรเรื่องจังหวะเรื่องท่าเต้นเหลือ3คนนี้ให้ต้องเก็บเรื่องจังหวะกับรายละเอียดให้ดีบางท่าที่แบบว่าเหมือนพอเราพยายามจะจำท่าครับบางทีเราลืมการแบบเช่นการถ่ายน้ำหนักพวกดีเทลต่างๆหรือว่าไอ้พวกท่าต่างๆครับอาจจะยังไม่ถูกโพสิชันที่ผมเต้นไม่ทันเพราะว่าแบบเหมือนผมไม่ค่อยได้ยินบีทเพลงครับเวลาที่ครูเขาเปิดผมยังไม่ชินเพลงด้วยมั้ง ก็ระหว่าง
างในการเรียนอาจจะสังเกตได้ว่าไม่ทันเพื่อนใช่ไหมครับเวลาเรียนเต้นที่ไหนที่ก่อนคลาสก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่รับท่าไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่านี่ก็เร็วกว่าสมัยก่อนอันนี้คือยังมีแบบว่าตอนที่เห็นก็คือแบบยังกูไปได้อยู่ยังไปตามไปได้อยู่จำท่าได้แต่ว่าเวลานำมาต่อกันมันนึกไม่ทันมันแบบยังไม่เข้าไปในกล้ามเนื้อมันยังต้องนึกอยู่ท่านี้ต่ออะไรแล้วมันทำให้แบบขาดตอนผมก็เลยตั้งแผนแล้วว่าคุยกับคีนแล้วว่าโอเคเราจะมาเคี่ยวกันนะในท่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไปด้วยกันไม่อยากให้คีนเขารนหรืออะไรอย่างงี้เพราะว่าเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเขาเองระหว่างในคลาสรู้สึกเหมือนหน้าไม่โอเคใช่ไหมครับอาจจะเป็นเพราะกดดันตัวเองมั้งครับรู้สึกว่าต้องทำไม่ได้ต้องทำได้เท่านั้นและต้องทำได้เร็วด้วยเพราะว่าเวลาไม่ได้เยอะผมก็เซ็งกับตัวเองครับแล้วก็รู้สึกมันไม่ใช่วันของผมอะคลาสเนี่ยพอครูมาให้มารันโชว์อ่ะมันออกมาแบบไม่ได้สเปซสปะผมก็เลยรู้สึกผมพอใจมากสำหรับวันนี้ถ้าเกิดท่าได้ attitude มามันจะเป็นโชว์ที่น่าจับตาดูมากแล้วตรงนี้เล่นเส้นไปคือมันหน่วงดีอ่ะใช่เส้นแล้ว2 วันที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าฝึกซ้อมการจูนอินเข้าหากันแบบหมายถึงว่าเรื่อง energy เรื่องท่าเต้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างเข้าที่ขึ้นจากวันแรกแบบค่อนข้างมากประมาณนึงถ้าเกิดทีมเวิร์กกับผมให้100เลยผมรู้สึกว่าทีมเวิร์กกันมากเปิดอกคุยได้เลยว่าเฮ้ยคุณทำไม่ดีนะถ้าพูดถึงก่อนเอาจริงไม่ได้กังวลน้องมากแต่แค่แบบว่ามันมีบางช่วงที่ต้องเก็บอย่างจังหวะที่กรมันต้องออกมาแรปเงี้ยมันจะมีความแบบที่กรยังดูนิ่งๆดู energy ไม่พออยู่เพราะหลักๆก็เป็นเหมือนผมขาดเรื่อง energy ครับเวลาแบบออกท่าอะไรอย่างงี้ผมจะชอบมือตกอันนี้มันเหมือนดูแบบเต้นขี้เกียจไปสเตจอะครับมันเห็นทุกคนมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจะอยู่หน้าอยู่หลังทำกันเป็นทีมเราต้องไปด้วยกันดิตายก็ตายด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกันเก็ทไหมก็คือเหมือนที่จริงผมชอบคำพูดแบบของครูมากที่แบบว่าตายก็ตายเป็นทีมชนะก็ชนะเป็นทีมผมรู้สึกว่าคำนี้มันแบบว่า impact กับทีมความเป็นทีมมากๆเลยครับจบกันไปแล้วกับการฝึกซ้อมในคลาสแดนซ์กับโจทย์เพลงไวรัลของทั้ง5ทีมหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกซ้อมอย่างหนักตอนนี้ก็ถึงเวลาพักของเหล่าอัลฟาและเบต้ามันนั่งพักเหนื่อยเติมพลังก่อนจะไปต่อสู้กับบททดสอบใหญ่บนสเตจจริงกันครับเราทำได้ขนาดนี้มันแบบโคตรดีแล้วอะหรือผมแบบกดดันตัวเองไปหรือเปล่ามันก็เลยแบบเกิดความเร่งตัวเองนิดนึงอะว่าแบบเฮ้ยต้องรีบทำให้ได้นะแบบคาร์นี้ต้องเต้นได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ต้องรู้ว่ายังมีคนอื่นอยู่ในทีมเราเป็นทีมไหมสุดท้ายแล้วว่าเราก็ต้องไปซ้อมด้วยกันสุดท้ายเราก็ต้องช่วยกันอยู่ดีพี่ไม่ได้แบบแบกรับภาระไว้คนเดียวเลยทุกคนก็จะช่วยกันอยู่ดีเดี๋ยวเรากินเลแม็กเสร็จแล้วเราไปซ้อมกันต่อเนาะได้เวลาไม่yearทุกคนแต่นี้ว่าโชว์เราแบบจึ้งมากแม่ใช่ว้าวแน่นอนแจกขอแล้วขอรถนี้เอาช่วงหน้าทั้งอัลฟาและเบต้าจะต้องเจอกับบททดสอบใหญ่ร้องจริงเต้นจริงบนสเตจจริงในอัลฟาอารีนาพวกเขาจะทำได้ดีขนาดไหนกลับมาติดตามต่อช่วงหน้าครับมีเพียงแมกไม้โอบลมหายใจของสองเราลมหายใจที่แสนรักเปรียบดังสุดที่รักลูกชายของคุณเสียชีวิตแล้วครับไปตื่นไอ้ไม้หนูฆ่าเขาเองลูกมาฆ่าลูกกูทำไมไอ้ไม้มึงต้องไอ้ไม้ผมอยากทำทุกอย่างที่พี่ชายของผมไม่ทันได้ทำครับนี่ของขวัญเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของพวกเราพี่สาวเธอครูสุธิรักษ์ฆ่านักเรียนโรงเรียนนี้ตายพวกเรารู้ประวัติของเธอหมดแล้วแหละไม่ว่าใครจะว่ายังไง
หนูไม่จำเป็นจะต้องยอมรับคำต่อว่าของใครทั้งนั้น มึงรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าของขวัญจะย้ายมาเรียนที่เนี่ย น้องเราไม่ได้ฆ่าใครตายนะเว้ยทำไมไอ้ภูเขามันต้องทำให้คนรอบข้างลำบากกันขนาดนี้ด้วยวะนี่นะหยุดนะ น้ำไม่ใช่อะไรมาตบผมอะคือครอบครัวน้ำเป็นฆาตกรไง มีอะไรก็ลงที่หนู จะได้จบกันสักทีไง เฮ้ยเขา พลูก็เป็นเหมือนพี่ชายของพวกเขาอีกคนนะฝากดูน้องด้วยนะ ถ้าแกทำร้ายของขวัญอีก เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน ต้องทำอยู่แค่ไหนเหรอถึงจะพอใจอ่ะพี่เขาที่ห้องสมุดมีหนังสือนิยายอยู่เล่มหนึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมไหม เธอจะอยากได้หนังสือเล่มนั้นไปทำไมทำไมพี่สาวถึงต้องอยากได้มันด้วย เลิกทำแบบนี้เลยนับจากนี้เราสองคนก็ต่างคนต่างอยู่ เรื่องของเมื่อวานอะเดี๋ยวมันก็จบไป แต่เรื่องเมื่อวานอะไม่ใช่เรื่องที่พี่อยากให้มันจบไปนะ มันพาลูกไปไหน ลูกไปไว้ใจคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันบอกเธอแล้วไงว่าอย่าให้ลูกชายเธอมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ลูกจะรักใครก็ได้ ให้อภัยใครก็ได้ แต่ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ เพราะอะไร พรุ่งนี้เราจะย้ายออกไปจากที่นี่ เพราะหนูให้อภัยพี่ภูเขาใช่ไหม หนูจะไม่ยอมให้ความผูกพันของพวกหนูพังเหมือนพวกน้าพวกพ่อหรอก มึงกำลังรักของขวัญใช่ไหม ใช่ ถ้ารักจริงก็ต้องพิสูจน์ให้เห็น เพราะพี่จะแทนที่แกได้ตลอด รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up กลับเข้าสู่โปรเจกต์ Alpha หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 ทีม ได้ผ่านการฝึกซ้อมในโจทย์เพลง Viral ไม่อย่างเข้มข้น ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องลงสู่สนามจริง กับบททดสอบที่ต้องเต้นจริง ร้องจริง บนเวทีจริง ซึ่งการฝึกซ้อมที่ผ่านมาจะช่วยทำให้ผลงานในวันนี้ออกมาเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ วันนี้ก่อนจะมาถึงนี่ฉันแบบก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากพี่แต่ว่าฟิลมาด้วยใจสั่งมา สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะซ้อมเวทีวันแรก สิ่งที่พี่อยากเห็นคือความเป็นโปรเฟชชั่นอลของเรา แล้วก็การพัฒนาของเรา เขารู้สึกตอนเห็นกล้องเห็นครูรู้สึกวันนี้กดดันนะ วันนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ พี่อยากดูทั้งการร้องและการเต้นและคาแรคเตอร์การเพอร์ฟอร์ม มันไม่ใช่ที่ทดลองแหละมันคือที่ที่เราจะต้องเอาทุกอย่างที่เราฝึกมาเนี่ยมาแสดงให้ดู เพราะว่ามีเวลาแค่1 อาทิตย์เท่านั้นเพราะนั้นมีอะไรจัดมาให้เต็มเลย ตอนเห็นทั้งหมดข้างในสตูก็ที่ว้าวสุดก็คือนั่นแหละคือครูสอนร้องกับครูสอนเต้นยืนด้วยกันก็เห็นแล้วว่าเราเลือกโฟกัสไม่ได้แล้วเราต้องทั้งคู่อะไรเงี้ยไม่งั้นโดนแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือคนเยอะขนาดนี้มันเหมือนปลุก energy เราให้เรารู้สึกว่าเราต้องเต็มที่ทุกรอบจริงๆแชร์เซนเตอร์ชี้ออกอีกแล้วอังเปาตามคงออกตุ้ยออกโอเคอันนี้นะ ฉันอยากขึ้นสูงกว่าเอเวอเรสต์ในชื่อฉันมีซีนจนวันที่เธอจากไปจะมันปวดร้าวในชีวิตผมไม่มีค่าแต่หากว่าคิงไม่มีควีน ทางตอนสไลด์อ่ะจังหวะสไลด์อ่ะเราสไลด์เข้ามาเยอะเกินจนมันโดนบีบเข้ามามันไม่เหมือนกับในห้องเลยอะแบบพื้นที่บล็อกกิ้งบนเวทีจริงๆมันแบบใหญ่กว่าห้องซ้อมด้วยซ้ำความลึกอะไรเงี้ยไม่เท่ากันแล้วเปลี่ยนหลายอย่างเพราะว่าเวทีเป็นวงกลมแต่ว่าห้องซ้อมมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันยืนเท่ากันหมดเลยอันนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเยอะประมาณนึง ให้มีอะไร เดี๋ยวก่อนตุ้ยพี่ขอนิดนึงดิลองหาท่านั่งที่มันเก็บหน่อยคือมันไม่ได้กังวลเรื่องท่าเต้นเลยหรือว่าอะไรที่เคยกังวลในห้องมันไม่กังวลเลยมันเหมือนเริ่มใหม่หมดเลยอะไรแบบบล็อกกิ้งก็คือเหมือนต่อใหม่เหมือนเรามีแค่โครงมาอะไรเงี้ยวิวห้องสวีทที่ดูดีมองเห็นฟูจิแต่แว่นดำ LV สะท้อนแสง UV กลับมีน้ำตาบอก สต็อปแป๊บนึงลงมาก่อนไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมเมื่อกี้ยังไม่ได้ ก็จะตั้งปกติทำไมปกติโอเคไม่ต้องกลัวถ้าปีนตอนแรกเหมือนจะได้แล้วนะครับตอนแรกเหมือนว่า
จะเพอร์เฟกต์แล้ว แต่ว่าครูเปลี่ยนวิธียืนของพี่ตุ้ยก็เลยต้องกลับไปเวิร์กกันต่อว่าแบบจะเดินยังไงดีอยู่ที่พี่ตุ้ยแล้วครับเพราะว่ามันต้องเก่งหลังถ้าพี่ตุ้ยเก่งไม่ได้ก็ไม่น่าจะปีนได้ที่น้องปีนไม่ขึ้นน่าจะกังวลมากกว่าน้องน่าจะแบบไม่กล้าทิ้งน้ำหนักเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ตอนน้องเหยียบขาฉันเจ็บมากเหมือนน้องไม่มั่นใจกับท่าใหม่ของตุ้ยมากกว่าแต่พอรอบต่อมาที่แบบบอกให้น้องขึ้นไปเลยมันก็ไม่มีอะไรพี่ในทีมวันนี้ผมคิดว่าอ่างเปาเป็นคนที่มีสมาธิน้อยที่สุดผมรู้สึกว่าน้องยังตื่นเต้นแล้วก็ยังตื่นเวทีอยู่ครับยังกังวลหลายๆอย่างว่าทำอันนี้จะผิดไหมเต้นแบบนี้จะถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แค่เธอก็พอนับตังในบัญชีวันทูที่วิวห้องสวีทที่ดูดีมองฟูจิแต่ไทยแลนด์ดำเอลวีสันทอสยูวีคำมีน้ำตาบอกเธอทำให้ทุกมิส ใกล้วันจริงรู้สึกเป็นไงก็ตื่นเต้นครับทุกคนแบบซ้อมมาดีอ่ะแบบเชื่อว่ามันต้องทำได้แน่นอนเพราะมันสนุกตอนที่ร้องเพลงไปด้วยแบบเต้นไปด้วยอ่ะแล้วมันสนุกมากเลยที่ตอนที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันเป๊ะอ่ะโดยที่ยังไม่ได้มาบล็อกกิ้งหรือว่าเจอแรงกดดันจากแบบรอบข้างอะไรเงี้ยมันสนุกแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราสนุกอ่ะคนดูก็จะสนุกไปด้วยคิดว่ากรรมการก็จะสนุกแค่เธอก็พอเป็นไงตื่นเต้นไหมนิดหน่อยนิดหน่อยเองเหรอเริ่มต้นวันนี้ทีมของผมมั่นใจมากพร้อมแบบอยากขึ้นเวทีแล้วก็ตอนที่อยู่หน้าสตูใช่ไหมครับเราก็ตื่นเต้นกันมากเหมือนตื่นตาตื่นใจไปหมดพอเข้าไปเราก็รู้สึกเย็นหนาวมากอะไรเงี้ยเป็นบรรยากาศที่มองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกกำลังแบบเหมือนสั่นแบบกระวนกระวายนิดหน่อยในใจฮะต่อเป็นเพื่อนกันตรงเล่นแบบเซนเตอร์อันเนี้ยตอนที่หนูเข้ามาร้องแชร์เซนเตอร์กันได้ไหม2 คนกลางคือเส้นดำอ๋อ yes ไหนลองยืนแชร์เซนเตอร์กันซิที่เหลือเข้าแพทเทิร์นซีโร่ตอนแพทเทิร์นนี้เรื่องม็อกกิ้งมันต้องแบบว่าให้มันเป๊ะอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่รู้เลยเพราะว่าปกติเวลาซ้อมห้องกระจกมันจะเห็นตัวเรากับเพื่อนว่าสวยไม่สวยแต่นี่มันแบบเราไม่เห็นเลยแล้วกระจกเขาจะมีเซนเตอร์เห็นชัดแต่เซนเตอร์เนี่ยอยู่ตรงพื้นแล้วก็มองก็ไม่ได้เลยมันมองยากก็เลยค่อนข้างจะกังวลเรื่องบล็อกกิ้งครับมันเหมือนทุกคนมันยังไม่ชินกับที่ใหม่เหมือนพอเราอยู่ในห้องซ้อมอ่ะมันทำได้แต่พอมาหน้างานจริงเงี้ยมันเจอหลายๆอย่างแล้วกลายเป็นว่ามันทำไม่ออกมันหลายๆอย่างมันก็มันมีความกดดันอยู่พี่คอมเมนต์เลยนะก่อนลายเต้นมันกระจายลงมันห้อยโดยเฉพาะท่อนฮุกที่มันต้องโคมหรืออะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ท้องคมนะเพราะเราต้องร้องแต่เวลาเราร้องไปเต้นไปอ่ะช่วงแขนมันต้องคมพี่ติคาแรคเตอร์มันยังโซนไม่พอมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ที่ครูเขาดูไม่ออกว่าเป็นเฟชชี่ครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้เพอร์ฟอร์มครับเหมือนตอนแรกทุกคนก็เอาแต่ห่วงเรื่องท่าเต้นเรื่องการร้องอะไรครับพอครูบอกว่าไม่เห็นคาแรคเตอร์เลยถามว่าช็อกไหมพวกผมคิดว่าไม่ช็อกนะเหมือนมันไม่ได้คาดหวังว่าครูต้องเห็นนะจุดนั้นนะเพราะว่าเหมือนเราก็แอบยังไม่เคลียร์กันเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราคาดหวังว่าครั้งต่อไปมันต้องดีขึ้นแล้วเราก็วางแผนไว้แล้วว่าเราต้องกลับไปคุยกันให้มันชัดขึ้นกว่าเดิมแน่ๆก็ภาพรวมวันนี้ที่จริงก็คิดว่าคนก็ทำได้ดีนะครับหมายถึงว่าทุกคนก็พยายามจะมีสติในการบล็อกกิ้งณสเตจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับกับท่าเต้นกับอะไรต่างๆกับการร้องทุกอย่างก็คือเหมือนทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วเท่าที่แบบทุกคนทำได้เราหลังจากนี้อาทิตย์นึงก็คือคิดว่าต้องไปเวิร์กให้มันเป็นทีมเวิร์กทั้งการเพอร์ฟอร์มหรือว่าคาแรคเตอร์อะไรต่างๆให้มันเชื่อมโยงกันมากกว่านี้ครับผมอยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าทีมเพื่อนเล่นไม่ได้มาเล่นๆนะครับเพื่อนๆเอาเลยครับผ่านไปแล้ว2ทีมนะครับยังเหลืออีก3ทีมสำหรับบททดสอบบนเวทีจริงพวกเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาด Criminals beware.
These top agents are coming for you. Side by side, Bright Wind concert. This Christmas, Bright Wind is back.ต้นน้ำตาลเทพดารีสวัสดีค่ะอิจฉาพี่แจ็คจังเลยอ่ะโอ้โหเทปสุดท้ายอ่ะเขามีความสุขอ่ะทุกเช้าอ่ะนะนี่คือเบอร์ต้นๆทางด้านการแสดงมาเจอกับเบอร์ต้นๆของรายการเราผู้กำกับด้วยครับผู้กำกับกับ100 ล้านของเมืองไทยมึงชนแล้วหนีวะอีน้อยหนาก็ขอโทษแล้วไงอีอ้วนใครอ้วนยังกูเนี่ยเขาเรียกว่าจำมั่มเว้ยอีนมใหญ่ กูได้ไปสมัครฮอตเวฟมาแล้วแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าต้องให้ครูคนนึงเซ็นรับรองอ่ะครูคนไหนอ่ะ ครูจะเซ็นรับรองให้พวกเธอไปแข่งฮอตเวฟก็ได้พวกเธอทุกคนต้องสอบมิดเทอมให้ผ่านหมดทุกวิชาที่ไม่ลองหาคนมาติวให้ละครับ ตอนที่มึงไปติวกับไอ้การ2 คนอ่ะมึงห้ามใจอ่อนให้มันนะมึงคือปีศาจที่มึงคอยกดดันให้มันไปถึงฮอตเวฟให้ได้พอแก้สมการออกมาแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ นี่มึงกำลังจะบอกว่า ใช่ ติดตามชมแฟนผมเป็นประธานนักเรียนทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น.รถโรงเรียนสคูลเลนเจอร์สัปดาห์นี้ยังอยู่กับนักแสดงจากซีรีส์ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ป กับเกมที่ต้องสามัคคีกันสุดใจ เล่น3 คนไม่ได้10 คนเสียงดังมาก และเกมที่ต้องเล่นให้ใหญ่เข้าไว้ ตั้งโต๊ะมีคำว่าตั้งเขาชี้ไปชี้มาอยู่ตอนนี้ตั้งเตนิวถูกครับ วันเสาร์ 11 โมงตรงทางช่อง GMM 25แหวนวงนี้แม่ให้อเล็กซ์ไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ลูกจะต้องยึดถือพรหมจรรย์จนกว่าลูกจะได้เจอคนที่ใช่ ถ้าเกิดผมไม่ทำตามล่ะครับ ลูกก็จะไม่ได้เจอกับสวรรค์ความชิบหายก็จะเกิดขึ้นอายุมีถุงยางวะนี่แต่ยังไม่ให้มึงต้องกินอันนี้ก่อน ยินดีด้วยมึงไม่เวอร์จินแล้วคุณหมอคะมีอะไรผิดปกติที่จิ๋มหนูหรือเปล่าคะนี่มึงกำลังจะบอกว่ากล้องตัวนี้นะที่เป็นตัวการทำมึงเดินทางข้ามเวลาเป็น10 ปีมึงกำฉาบแม่กูไงไม่ยอมให้กูเสร็จสักทีเนี่ยกลับมาแล้วเหรอคะเบบี้อะไรวะเนี่ยถ้ามึงแก้ไขได้ทุกรูปบางทีมึงอาจจะกลับไปถึงจุดสุดยอดได้อีกครั้งแล้วก็อาจจะย้อนเวลากลับไปอดีตได้ด้วยมึงอะต้องได้รับโทษเว้ยที่มึงอะทำให้ชีวิตรักของกูพังโออิชิกรีนทีทำจากใบชาเขียวแท้ที่มีทาเคชินกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของโปรเจกต์อัลฟาผ่านไปแล้ว2 ทีมนะครับที่ได้ก้าวขึ้นมาทดสอบโชว์บนเวทีจริงซึ่งแต่ละทีมก็ต้องเจอปัญหาที่ต้องไปแก้ไขเพื่อโชว์ออกมาให้ดีที่สุดช่วงนี้เดินทางมาถึงทีมเบต้า V3 ในเพลงเกินต้านการซ้อมของพวกเขาจะราบรื่นและผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับสวัสดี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 ครับเป็นไงบ้างวันนี้ความพร้อม ความมั่นใจวันนี้มี10ให้10ครับวันนี้ก็มั่นใจ 100% ครับความมั่นใจของผมเนี่ยคือเต็ม100ให้100เต็มล้านให้ล้านเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองบล็อกกิ้งกันให้ทำให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็มีปัญหาอะไรบอกกูได้นะครับผมเดี๋ยวเราช่วยกันทำโชว์นี้ให้มันดีที่สุดพี่การต้องไปอยู่แถวตรงประมาณตรงนั้นเพื่อที่จะสแตนบายเข้าอันต่อไปพี่เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจเก่งเกินมาฟอนต์นี้ได้ไหมออกก่อนใจเย็นใจเย็น5 6 7 8พี่การดูดีๆเอาให้มั่นใจผมกำลังจำอยู่ว่าไงไปอีกทีนึงครับการพี่อยากให้การใจเย็นกว่านี้อีกตอนนี้การจะมีปัญหาตอนเปลี่ยนบล็อกกิ้งทุกครั้งมันจะดูลนจริงๆรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบ
มันต้องเป็นปัญหาแต่ตอนเนี้ยพอดูว่าตรงไหนที่พอมันจะยึดให้เป็นแบบสายตาเรามองได้บ้างแต่พอณตอนนั้นอะรู้สึกว่ามันไม่มีให้มองอะแบบเฮ้ยตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยก็มันคิดถึงตลอดในต้านจะคงไม่อยู่จริง น่าห่วงสุดตรงแพทเทิร์นของท่อนกลารระวังพี่เคนจิพี่มิวสิกจะไปไกลขึ้นนะ วันนี้ที่พี่การเขายังโดนจี้อยู่อะครับในเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยทั้งทีมก็พยายามคุยกับเขาตลอดว่าอย่าไปเครียดกับมันเยอะเพราะว่าพี่ยังไงอะเขาก็ทำได้แบบเขาก็ไม่ใช่คนที่ไม่เก่งเขาก็เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งเลยปัญหาหลักเลยตอนนี้จริงๆปัญหาเนี้ยทุกคนเลยมันยังไม่เห็น energy กับ feeling ในการสื่อสารโอเคมันมี blocking มันมีท่าเต้นมันมีลายภาษาต่างๆมีอะไรอย่างเงี้ยออกมาแหละแต่มันไม่ได้ส่งไปให้รู้สึกว่าลองให้ใครฟัง เขตว่ากลุ่มพวกเขตก็ยังได้อีกอย่างที่ครูบอกอาทิตย์หน้าเขตว่าถ้าเราได้กลับกันไปทำกันบ้านเพิ่มอาทิตย์หน้าต้องดีกว่านี้แน่นอนโซโลซัมบาโลโซโลบาซิกาก็คือแค่แบบไม่อยากเครียดแค่เข้าไปบล็อกจอยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยเพลงมูดเพลงมันดาร์กไม่ได้เนาะซูลูซัมบาลูซูลูปาจิกากันไปเลยสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้ความพร้อมโอเคไหมเกินสิบโอเคเดี๋ยวท่านของพัทต้องดูเห็นเส้นตรงกลางไหมเห็นครับอันนี้คือเซนเตอร์นะจากการที่ทุกคนเอนจอยกันอยากจะทำมันพอเข้าไปอะทุกคนกลับมาในโหมดจริงจังมันเลยเริ่มมีเคล้าโครงบรรยากาศความกดดันมาแล้วสดใสกว่าทุกวันต้นไม้และลำธารโอเคใกล้ๆพอแล้วกลับมาอันนี้ประมาณนี้ได้จริงๆพอตอนปิดตัวมันยังลายไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวค่อยไปซ้อมวันนี้เราทุกคนต้องมาเปลี่ยนบล็อกกิ้งใหม่มันก็เลยแบบมีความกังวลแล้วก็ภาพรวมมันก็ยังไม่ค่อยออกมาดีครับมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน หลักๆก็จะเป็นเรื่อง energy แหละมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมาเจอบล็อกกิ้งกันครั้งแรกแล้วมันไม่เท่าที่เราเคยซ้อมมามันเลยยังมีความไม่มั่นใจอยู่ปัญหาที่ครูคอมเมนต์ก็คือ energy กลุ่มของมอโต้เนี่ยดรอปเต้นไม่มี energy เลยพยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วแต่ว่าเหมือนแบบพอหน้างานมันแบบอัพไม่ขึ้นจริงๆบูมก็แล้วก็ให้กำลังใจกันก็แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ยังทำไม่ได้ครับด้วยปัญหาเรื่อง attitude ของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันนะครับการสื่อสารหรือว่าอะไรก็ตามที่มันแบบยังไปคนละ direction กันก็คิดว่าจะรีบจูนแล้วก็รีบปรับแก้ให้มันเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดคิดว่ามันยังไงก็เวิร์กได้เวิร์กทันพอที่เราสามารถแบบพุบขึ้นมาแล้วกลายเป็นแบบperformance ที่ดีที่สุดแน่นอนครับสำหรับทีมซูรุปากาตาประเทศครับเราจะซ้อมกันให้หนักแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในวัน performance ครับรับรองเราจะเป็นเบสโชว์ให้ได้ครับแล้วรับรองว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังกับซูรุปากาตาประเทศครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนมาซ้อมที่สเตจจริงผมไม่ค่อยรู้สึกกังวลเท่าไหร่ครับแบบชิลๆก็คิดว่ามาซ้อมกับเพื่อนสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาขึ้นสเตจจริงแล้วมันแบบก็กังวลอยู่นะแบบพอมีไมค์ด้วยอะไรด้วยแล้วแบบต้องมาจัดบล็อกกิ้งใหม่ซ้อมพร้อมร้องด้วยอะไรด้วยมันมีอะไรหลายๆอย่างให้โฟกัสเยอะมากครับผมอาจจะกังวลมากกว่าตอนซ้อมเยอะเลยครับโอเคครับผมมาบล็อกกิ้งแรกไปสมมติมามือโผล่มาวืบมาปับเวฟออกตึกไปวืบพี่เลโก้ไปชืดโอเคอันนี้นะเสร็จปุ๊บพี่วิลเลียมสามารถที่จะไปอยู่เล่นๆตรงนั้นได้เลยพี่เลโก้สามารถแบบตามฟิลตรงนั้นได้เลยจะนั่งห้อยขาจะอะไรแล้วแต่ได้เลยครับตามฟิลสมมติพี่นัทมา blocking บนสเตจต่างจากห้องซ้อมบ้างไหมผมว่าเยอะมากเลยครับก็คือสมมุติเราชิดกันตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ละมันไปบังก็คือเหมือนต้องเปลี่ยน blocking ต้องโฟกัสท่าเต้นมากขึ้นร้องซึ่งมันเหนื่อยแบบโอ้โหหอบไม่ไหวแล้วก็blocking เนี่ยต้องเปลี่ยนเหมือนต้องขยับไปอีกอะไรเงี้ยต้องมาโฟกัสหลายๆอย่างพร้อมกันซึ่งมันยากครับเห็นเธอมีเรื่องในใจมีอะไรที่อยากลองให้เราฟังไหมคือตอนซ้อมร้องอย่างเงี้ยฮะคือถ้าเกิดเราร้องเฉยๆมันก็โอเคแหละมันก็แบบนิ่งก็อะไรเงี้ยแล้วพอแยกมาเต้นปุ๊บถ้าเต้นเฉยๆแรงก็ดีแหละครับผมแต่พอเอา2อย่างนี้มารวมกันมันเหมือนหาจุดตรงกลางไม่ได้เลยครับเสียงก็สั่นแรงก็ดรอปลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าต้องฝึกตรงนี้อีกเยอะเลยครับ
จากนี้อีก1 อาทิตย์ผมว่าจะจอยกว่าเดิมครับเพราะว่าวันนี้ก็จอยแล้วในส่วนของที่แต่ละคนมีปัญหาเช่นแบบแรงหรือว่าแบบร้องหรืออะไรให้แบบเป๊ะๆแอดลิบนู่นนี่นั่นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นปล่อยจอยที่แบบนีออนอะ ฝากทุกคนนะครับมาช่วยดูแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยรับรองว่าทีมปล่อยจอยของเราจะทำเพลงของเราออกมาให้จอยที่สุดรอชมได้เลยครับจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน การฝึกซ้อมสุดเข้มข้นของทั้ง 5 ทีมในโจทย์เพลงไวรัลก็เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในสัปดาห์หน้ากลับเข้าสู่ Alpha Arena กับโชว์เต็มรูปแบบของทั้ง 5 ทีม พร้อมการแข่งขันสุดเข้มข้นของเหล่าเบต้าที่จะต้องทำผลงานประจำสัปดาห์ออกมาให้ดีที่สุด เพราะ1 คนจากโชว์ที่ดีที่สุดจะได้ก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่ง Alpha ส่วนโชว์ที่ไม่ถูกเลือกคนไทยทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสินผ่านการโหวตซึ่งจะมีเหล่าเบต้าต้องออกจากการแข่งขันถึง 7 คน คนที่คุณเชียร์จะได้ไปต่อบนเส้นทางนี้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดในโปรเจกต์ Alpha ทุกวันอาทิตย์ 20:30 ทางช่อง GMM 25